สัจจยะในพระธรรมของพระศาสดาที่พระองค์เองเมื่ออยู่วิเวกหลีกเล่นผู้เดียวก็จะสัจจยะข้อธรรมอันนี้คืออิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทสี่บรรทัดตรงเนี้ยจะเรียกว่าอิทัปปัจจยตาตรงที่ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติอิมัสสุปาทาอิทังอุปสติอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติอิมัสสานิโรธาอิทังรุชตินี่ตรงเนี้ยอันนี้เรียกอิทัปปัจจยตาแล้วเพราะว่ายะทิทางได้แก่อะไรข้อธรรมที่เป็นเหตุและธรรมที่เกิดแต่เหตุเนี่ยที่ไล่เรียงกันไปเป็นเหตุเกิดขึ้นของความตายและเหตุดับไปของความตายตรงเนี้ยอันเนี้ยก้อนนี้จะเรียกปฏิจจสมุปบาทแปลว่าธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นนั่นคือพระองค์กำลังสาวหาเหตุว่าอะไรเป็นเหตุเกิดขึ้นของความตายว่าความตายมันมีมาได้ยังไงแล้วก็เข้าไปดับที่เหตุแต่พระองค์ก็บอกว่าการเข้าไปทำอย่างเนี้ยมันจะทำให้ความตายเนี่ยดับไปได้นิรุชติคืออันตรธานไปสูญสิ้นไปเป็นบทธรรมที่พระองค์เรียกว่าเป็นอริยญาณธรรมเป็นธรรมะที่ทำให้เป็นอริยะและเป็นบทธรรมที่พระองค์บอกว่าถ้าจะสรรเสริญพระองค์ตถาคตหรือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงให้สรรเสริญว่าพระองค์เนี่ยรู้บทธรรมนี้รู้ปฏิจจสมุปบาทรู้เหตุเกิดความตายและเหตุดับความตายและการที่เราตั้งใจสัจจยะสาธยายธรรมเนี่ยมันเป็นหนึ่งในหนทางเข้าสู่วิมุตติการหลุดพ้นที่พระองค์ตรัสไว้5หนทางการสัจจยะเป็นหนึ่งในนั้นก็ให้เราตั้งใจสัจจยะเพื่อให้เราเข้าใจเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นขึ้นมาได้นะอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกเจริญอานาปานสติกันอานาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ผลที่เขาหวังได้2 อย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามีผลพยายามให้จิตอยู่กับลมหายใจของเราตั้งจิตพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปพระผู้มีพระภาคเปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือบีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือให้จับพอดีอานาปานสติเป็นสิ่งที่พระศาสดาของเราทรงกระทำด้วยพระองค์เองแล้วก็แนะนำให้ภิกขุทั้งหลายและบุคคลทั้งหลายนั้นเจริญอานาปานสติพระองค์ตรัสว่าก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบากและจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากและจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซอานาปานสติสมาธินี้แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดีภิกขุทั้งหลายภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกทำกายสังขารให้ระงับอยู่หายใจเข้าทำกายสังขารให้ระงับอยู่หายใจออกภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะ
มีสตินำอวิชชาและโทมนัสในรูปออกเสียได้ถ้าจิตของเราหลุดออกจากลมหายใจไปก็ให้พยายามละความเพลินอย่าปล่อยให้เพลินกับความคิดความนึกต่างๆดึงกลับมารู้ลมหายใจครั้งหนึ่งเดี๋ยวพวกเราค่อยออกจากสมาธิกันมาเป็นไงจิตของเราคุมง่ายไหมไม่ง่ายนะมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วจิตที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเนี่ยพระองค์เรียกว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วก็คือตรงนี้จิตเป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วจิตนี้ใช่ของเราไหมพระศาสดาบอกไม่ใช่จิตนี้ก็ไม่ใช่ของเราร่างกายก็ใช่ของเราสัก100 กว่าปีก็ต้องแตกสลายดังนั้นก่อนแตกสลายเนี่ยจะทำยังไงมันก็จะมีอยู่2 ระยะว่าก่อนตายกับหลังตายดังนั้นการใช้ชีวิตของเราเนี่ยช่วงที่สำคัญก็คือ1ก่อนตายเราจะทำยังไงให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมแล้วก็หลังตายทำยังไงจะให้ได้สุคติหรือปรินิพพานเลยไม่ต้องเกิดอีกดังนั้นถ้าเรามาพูดกันก่อนตายก่อนตายเราก็พระองค์บอกว่าเหตุที่ทำให้คนเราเนี่ยเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยจะมี5 ประการการเจริญทางโลกกับทางธรรมเป็นเหตุสำเร็จสมปรารถนาจะมีอีกนัยยะหนึ่งท่านจะบอกว่าธรรม4 ประการที่น่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลกจะเกิดจากธรรม4 ประการธรรม4 ประการที่หาได้ยากในโลกคืออะไรองค์บอกว่ายศคือโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นกับเราโดยธรรมยศจงเฟื่องฟูกับเราพร้อมทั้งมิตรสหายขอเราเป็นผู้มีอายุยืนนานข้อ4ก็คือตายแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์องค์บอกว่าอันเนี้ยเกิดขึ้นได้ยากเงินทองโภคทรัพย์เราจะได้มาโดยธรรมเนี่ยก็ได้มาได้ยากเราจะมียศมากมายก็เกิดขึ้นได้ยากอายุยืนก็เกิดได้ยากซึ่งเราปรารถนาตายแล้วก็สู่สุคติโลกสวรรค์เกิดจากธรรม4 ประการพระองค์บอกเราต้องประพฤติปฏิบัติข้อธรรม4 ประการ 1. ศรัทธา 2. ศีล 3. จาคะ 4. ปัญญาต้องทำ4 ข้อแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ศรัทธาพระพุทธเจ้าก็จะไปหาวิธีอื่นในการทำเช่นว่าไปอ้อนวอนไปบนบานศาลกล่าวไปบูชาเพื่อขอจากสิ่งที่เราคิดว่าศักดิ์สิทธิ์แต่โยมคิดว่าถ้าคน1,000 คนเข้าไปลุมขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวเนี่ยสำเร็จทั้ง1,000 คนไหมก็ไม่สำเร็จนะมันต้องมีคนสำเร็จและมีคนไม่สำเร็จแต่พระเจ้าจะบอกว่าที่เราสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันเป็นไปตามกรรมมันไม่ได้เกิดจากการที่ใครไปอ้อนวอนแล้วก็มันสำเร็จผลขึ้นจริงๆจะมีพระสูตรที่พระเจ้าทรงตรัสในเรื่องของความสำเร็จของเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เราไปอ้อนวอนหรือว่าร้องขอนะพระองค์บอกว่าถ้าการอ้อนวอนเนี่ยมันสำเร็จจริงพระองค์บอกว่าใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้เพราะนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงยืนยันว่าการที่เราเพียงแต่อ้อนวอนอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่เกิดความสำเร็จขึ้นแต่พระองค์เนี่ยให้เรามาทำมาฝึกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม3 อย่างดังนั้นเราต้องไม่สร้างเหตุผิดเพราะถ้าเราสร้างเหตุผิดเนี่ยมันจะไม่ได้ผล4 ประการเนี่ยที่พระองค์บอกเนี่ยศรัทธาศีลจาคะปัญญาเนี่ยศรัทธาเนี่ยถามว่าศรัทธาใครพระองค์บอกให้ศรัทธาที่ตถาคตคือศรัทธาองค์พระพุทธเจ้านั้นศรัทธาสัมปทานเนี่ยพระองค์ชี้ไปที่ตัวพระองค์ผู้เดียวข้อ2เนี่ยตัวศีลสัมปทาพระองค์ชี้ไปที่ศีล 5นั้นให้เรามีศีล 5ข้อที่3จาคะสัมปทานเนี่ยพระองค์ไป
หมายเอาการให้ทานที่เป็นการละความตระหนี่ดังนั้นการให้ทานทุกครั้งเนี่ยให้เราวางจิตละความตระหนี่เมื่อเราไม่ตระหนี่เนี่ยสิ่งที่เราสังเกตคืออะไรเราจะไม่หวงแหนความหวงแหนเนี่ยมันเกิดมาจากความตระหนี่นั่นเองดังนั้นถ้าเราละความตระหนี่ได้ความหวงกั้นก็จะไม่มีการให้ของที่ให้ได้โดยยากก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยละความตระหนี่ได้ปัญญาหมายถึงมันจะมีปัญญาในการหาทรัพย์และปัญญาในการที่จะรู้ธรรมะถ้าใครได้สองอันนี้เรียกว่ามีดวงตาสองข้างถ้าใครได้อันเดียวเนี่ยมีดวงตาข้างเดียวนะดังนั้นต้องมีดวงตาที่รู้ธรรมะด้วยเพื่อเอาตัวรอดจากสังสารวัฏให้ได้เหตุให้เกิดปัญญาเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอกว่าต้องละนิวรณ์ห้ากามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาหรือกามพยาบาทเบียดเบียนอกุศลสามอย่างกามวิตกพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตกอันนี้ละตรงนี้ได้เนี่ยปัญญามาเองปัญญาอย่างที่จะนำพาเราหลุดพ้นเนี่ยคือนิพเพธิกะปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสหมายถึงอะไรหมายถึงการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปอันนี้ถ้าเราประพฤติปฏิบัติ4อย่างอย่างเนี้ยเนี่ยเราสามารถที่จะได้ทำ4ประการโภคทรัพย์ก็จะมายศก็จะมาอายุยืนแล้วก็ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์อันนี้พระศาสดาเราสอนไว้อย่างนี้เรื่องของสุตตะถ้าเราเพิ่มไปอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นเหตุสมปรารถนาเหตุสมปรารถนาพระองค์ตรัสไว้5อย่างคือศรัทธาศีลสุตตะจาคะแล้วก็ปัญญามีสุตตะมาตรงกลางเพิ่มเข้ามาอีกนิดหนึ่งนี่ถ้าเราสร้างเหตุ5ประการเนี่ยพระองค์บอกว่าปรารถนาอะไรเราก็จะสำเร็จทีนี้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยมันมาจากไหนอย่างไรกรรมมันคืออะไรพระองค์ตรัสว่ากรรมคือผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชผืนนาคืออะไรก็คืออารมณ์ของเราอารมณ์ที่เรากำลังคิดนึกเรื่องอะไรต่างๆจะตรัสเป็น2นัยยะหนึ่งก็คืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยจะแบ่งเป็น4ธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขาร4ธาตุซึ่งทุกคนเนี่ยจะมีเหมือนกันหมดเลยเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดไปคิดอดีตบ้างคิดอนาคตบ้างไปรู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจบ้างจะวนอยู่4ธาตุนี้เราก็สามารถสังเกตอาการจิตของเราได้ตัว4ธาตุเนี่ยผมเรียกว่าเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณดังนั้นจิตเราจะวนรับรู้อยู่4เรื่องนี้พระองค์จึงเปรียบ4ธาตุนี้เป็นเหมือนปฐวีคือผืนดินแล้วเปรียบวิญญาณเหมือนกับพืชสดทั้ง5แล้วเปรียบน้ำเนี่ยเหมือนนันทิราคะที่ลดเมล็ดพืชลงไปดังนั้นถ้าเมล็ดพืชเนี่ยไม่มีดินไม่มีน้ำเมล็ดพืชก็ไม่เจริญงอกงามเมล็ดพืชถ้ามีดินกับมีน้ำเมล็ดพืชจะเจริญงอกงามจะงอกได้นั้นพระองค์ก็กำลังอธิบายถึงว่าวิญญาณเนี่ยมันตั้งอาศัยอยู่ในอารมณ์หรือในธาตุจากนั้นเนี่ยพระองค์แบ่ง4ธาตุเนี่ยเป็น3ผืนนา4ธาตุนี้เหมือนดินซึ่งดินเนี่ยมันจะมีดินเลวดินปานกลางและดินดีอันเนี้ยพระองค์จะเปรียบตัวดินว่าเป็นผืนนาหรือไร่นามันก็จะมีนาเลวนาปานกลางนาดีตัวนาเนี่ยพระองค์จะเรียกว่ากรรมตัวเนี้ยจะเรียกว่าภพดังนั้นภพกับกรรมเนี่ยมันก็คือผืนนาหรือปฐวีธาตุเหมือนกันเหมือนดินส่วนวิญญาณเหมือนกันเปรียบเหมือนเมล็ดพืชส่วนตัณหายางในพืชเนี่ยจะเปรียบ2อย่างคือเหมือนน้ำกับยางในพืชอันดับแรกถ้ามันกำลังปลิวลงมาตั้งเนี่ยนั่นคือพระองค์จะเปรียบเหมือนน้ำเราสังเกตดูเมล็ดพืชที่มันอยู่ตามร้านค้ามันแห้งใช่ไหมแต่พอเราจะเอามาปลูกเนี่ยเราต้องรดน้ำมันเมล็ดพืชก็จะมี
น้ำชุ่มแล้วก็เกิดยางความเหนียวอันเนี้ยพระองค์จะปรับเป็น2ระดับถ้าเปรียบเหมือนการตั้งอาศัยใน4ธาตุจะใช้น้ำแต่พอเมล็ดพืชไปลงบนผืนนาจะใช้คำว่ายางในพืชก็คือเหมือนกันเป็นฉันทะราคะนันทิตัณหาเป็นความอยากเป็นตัวทำให้วิญญาณนั้นเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่ากรรมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืชตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืชอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของสัตตานังคือผู้ยึดติดมีตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามาโภเกิดขึ้นกามภพเกิดภพมีได้เพราะว่าวิญญาณไปตั้งอยู่ในกรรมซึ่งเปรียบเหมือนผืนนาภพจึงเกิดขึ้นดังนั้นตัวกรรมจริงๆก็คือธาตุตามธรรมชาติเจ้าเวรในกรรมจึงไม่มีมันมีแต่ผู้ผูกเวรผู้จองเวรกันพวกเราเนี่ยผูกเวรจองเวรกันเองนะอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนกันอย่างเงี้ยแต่มันไม่มีใครที่ยิ่งใหญ่ที่จะไปสั่งให้คนนั้นตายคนนี้เกิดคนนั้นดีคนนี้เลวคนนั้นได้ยศได้ศักดิ์คนนั้นป่วยไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดจากการกระทำของเราคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแต่นั้นกรรมมันเป็นท่าตามธรรมชาติที่จิตของเราเนี่ยเข้าไปรับรู้แล้วก็ปรุงแต่งไปตามอารมณ์นั้นๆแล้วสัตว์ก็เชื่ออารมณ์นั้นแล้วก็ทำตามไปดังนั้นการแก้กรรมหรือการสิ้นกรรมเนี่ยจะกระทำได้ด้วยการที่เราจะต้องถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากธาตุตามธรรมชาติเหล่านี้ซึ่งธาตุเหล่านี้มันก็มีอยู่ในตัวเราหมดเลยรูปกายก็คือร่างกายที่นั่งอยู่นี้เวทนามี3อาการคือสุขทุกข์อทุกขมสุขไม่ทุกข์ไม่สุขสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความคิดปรุงแต่ง4ธาตุเนี้ยเป็นกรรมเป็นที่ตั้งวิญญาณเป็นกรรมเป็นภพนะอันเดียวกันดังนั้นภพก็เป็นธาตุตามธรรมชาติกรรมก็เป็นธาตุตามธรรมชาติดังนั้นธาตุตามธรรมชาติมันไม่ดีไม่เลวอะไรมันมีรสอร่อยมันมีอาทินวะอัสสาทะมีอาทินวะของมันเรามีหน้าที่ปฏิบัติต่อมันอย่างถูกต้องให้ถูกต้องแค่นั้นเองคือเราต้องถอนอุปทานความยึดมั่นจากสิ่งเหล่านี้ดังนั้นถ้าเราถอนความยึดมั่นจากสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยเราก็สามารถสิ้นกรรมได้พระองค์บอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเรากำลังคิดเรื่องใดก็ตามเนี่ยขณะนั้นเนี่ยวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้วเมื่ออารมณ์มีอยู่เนี่ยความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีดังนั้นภพชาติไม่ใช่เพียงว่าร่างกายตายแล้วไปได้ร่างกายใหม่แต่หมายถึงการที่จิตเนี่ยไปรับรู้อารมณ์ใดคือการไปตั้งในอารมณ์นั้นและนั้นคือภพคือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณและวิญญาณก็จะเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นต่อไปเหมือนเวลาเรานั่งสมาธิเมื่อกี้เนี่ยเราหลุดไปคิดปั๊บเนี่ยแล้วเราก็จะคิดต่อการหลุดไปคิดครั้งแรกเนี่ยคือการสร้างภพการคิดต่อเนี่ยคือชาติดังนั้นภพชาติเนี่ยเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าภพคือที่ตั้งของวิญญาณหรือที่ตั้งของจิตจิตกับวิญญาณนี่อันเดียวกันนะอย่าลืมเพราะพระองค์บอกว่าแรกจิตเกิดก็คือที่แรกวิญญาณปรากฏปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตังเมื่อวิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิดดังนั้นจิตกับวิญญาณพูดอันไหนก็คือเหมือนกันและก่อนวิญญาณเกิดเนี่ยก็คือต้องเกิดมโนก่อนคือใจเหมือนกับลำแสงพระองค์บอกว่าแสงแดดเนี่ยสุริเยเนี่ยส่องมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกรัศมีคือรอยแดดเนี่ยจะปรากฏณที่ไหนสาวกก็บอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกเหมือนเอาแสงเลเซอร์นี้ส่องมาปั๊บเนี่ยโยมเห็นสีเขียวไหม
เห็นใช่ไหมเนี่ยรัศมีเกิดขึ้นแล้วลำแสงเนี่ยพระผู้มีพระภาคเรียกมันว่ามโนเป็นธาตุรู้แต่ยังไม่รู้ถ้าไม่กระทบการกระทบคือสัมผัสหรือผัสสะเมื่อกระทบแล้วจะเกิดรัศมีขึ้นมันเป็นรัศมีของลำแสงพระองค์จึงเรียกว่ามโนวิญญาณตัวรัศมีสีเขียวเนี่ยจะเรียกว่าวิญญาณและพระองค์บอกว่าวิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิดปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุปูตังแรกจิตเกิดก็คือแรกวิญญาณปรากฏพระองค์ตรัสไว้ดึงคีย์เวิร์ดมาให้พวกเราเห็นตรงนี้นะปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตังเพราะฉะนั้นจิตมโนวิญญาณก็คือสิ่งเดียวกันเกิดคนละช่วงแค่นั้นเองมโนเกิดก่อนจากนั้นเนี่ยกระทบอารมณ์เกิดเป็นวิญญาณจากนั้นวิญญาณที่ผูกติดกับอารมณ์เนี่ยก็ถูกเรียกว่าจิตจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างนี้และมันตั้งอยู่ในสี่ธาตุมันตั้งอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารได้สี่ธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าจัตตโสวิญญาณัตถิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ที่ตั้งวิญญาณสี่จึงเรียกว่าเป็นภพวิญญาณตั้งตรงไหนเป็นภพตรงนั้นครั้งแรกเรานั่งสมาธิเราเอาวิญญาณมาตั้งอยู่ที่กายเราก็รู้ลมหายใจไหลเข้าไหลออกพอสักพักหนึ่งวิญญาณเกิดแล้วต้องดับไหมดับเพราะสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับไม่มีพอมันดับปุ๊บเนี่ยสัตว์ผู้ยึดติดก็เข้าไปเกาะยึดมโนดวงใหม่มโนก็มีอาการโน้มไปกระทบอารมณ์เกิดวิญญาณการรู้แจ้งขึ้นอีกแล้วเช่นเราไปรู้สัญญาความจำได้หมายรู้ในอดีตก็เกิดขึ้นพอเกิดขึ้นปุ๊บรู้แล้วว่านี่นามหรือนี่รูปรู้สักพักหนึ่งเจริญงอกงามแล้วก็ดับปุ๊บสัตว์ผู้ยังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาพอใจในธาตุทั้งสี่นี้อยู่ก็เข้าไปยึดมโนดวงใหม่มโนก็มีอาการโน้มไปเรียกว่านติหรือมนสิการโน้มไปกระทบอารมณ์อีกเกิดอาการรู้แจ้งเนี่ยวนเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆพระองค์จึงเรียกว่าเป็นวัฏฏะการเวียนเกิดเวียนตายการเวียนเกิดเวียนตายตรงนี้พระองค์จึงตรัสว่าจิตของเราเนี่ยเกิดดับตลอดเวลาที่องค์ตรัสตรงนี้ว่ารัตติยาจะทิวสัสสะจะอัญญเทวะอุปัชติ อัญญังนิรุชติรัตติยาจะก็คือกลางคืนบ้างทิวสัสสะจะกลางวันบ้างอัญญเทวะอุปัชติอัญญเทวะแปลว่าอื่นก็คือจิตดวงหนึ่งหรือดวงอื่นอุปัชติก็คือเกิดอัญญังก็แปลว่าอื่นนิรุชติก็แปลว่าดับอื่นเกิดอื่นดับตลอดทั้งกลางคืนกลางวันดังนั้นในพระสูตรนี้พระองค์บอกว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นเนี่ยรัตติยาจะทิวสัสสะจะอัญญเทวะอุปัชติอัญญังนิรุชติดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดคืนตลอดวันดังนั้นจิตของเราเกิดดับตลอดจิตที่เป็นอมตะไม่มีจิตปภัสสรังมิถังปภัสสระมิถังพุทธพองก็จริงแต่มันเป็นธรรมชาติที่เกิดดับมันไม่ใช่อสังคตะมันเป็นสังคตะพระองค์จึงยืนยันอีกคำว่าจิตตังภาเวยังสังคตะเมตังจิตนี้เป็นสังคตะดังนั้นจิตของเราไม่ใช่อสังคตะต่างกันยังไงสังคตะอสังคตะสังคตะคือธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้อสังคตะคือธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้คุณสมบัติของสังคตะมี3อย่างคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเกิดปรากฏพระองค์ใช้คำว่าอุปาโทปัญญายติอุปาโทแปลว่าเกิดปัญญายติแปลว่าปรากฏเกิดปรากฏอันที่สองวโยปัญญายติเสื่อมปรากฏเมื่อเกิดปรากฏแล้วความเสื่อมก็ตามมาเสื่อมปรากฏ
เสื่อมแล้วหยุดเสื่อมไหมไม่หยุดเสื่อมอีกเรื่อยๆเมื่อเสื่อมเรื่อยๆรูปร่างมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดก็เรียกว่าทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏนี่คือคุณสมบัติของสังคตะคือธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้มีอะไรรูปกายของเราเวทนามีสามอาการสุขทุกข์อทุกขมสุขสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งห้าธาตุนี้ถูกปรุงแต่งได้หมดเกิดดับหมดไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนดังนั้นพระศาสดาเนี่ยสอนเราฝึกเราเพื่อให้เราเนี่ยรู้จักการทำงานของห้าธรรมชาตินี้และเห็นว่ามันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วปล่อยวางมันเห็นโทษของมันเบื่อหน่ายสลัดคืนแล้วปล่อยวางเมื่อปล่อยวางได้ครบทั้งห้าธาตุเนี่ยเราก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมของตัวเองซึ่งเป็นธาตุที่ไม่ตายอยู่แล้วพระองค์จึงเปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆพระองค์บอกกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายกุมารหรือกุมารีกำลังเล่นเรือนน้อยๆเรือนน้อยๆคืออะไรเรือนน้อยๆคือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตราบใดที่กุมารและกุมารีเนี่ยมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆกุมารกุมารีนี้ย่อมอาลัยย่อมเสียดายเหมือนพวกเราถ้าเรากำลังเล่นปั้นดินปั้นทรายอยู่ยังเพลินพอใจยังสนุกสนานอยู่เนี่ยถ้ามันใครมาแกล้งมาพังนะเราก็จะไม่พอใจเราจะโมโหแต่เมื่อใดเนี่ยพระองค์บอกว่าฉันทะราคะนันทิตัณหาหมดไปแล้วจากกุมารและกุมารีกุมารกุมารีก็จะไม่เสียดายไม่อาลัยและจะเลี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินด้วยมือและเท้าของเขาดังนั้นพอเราเล่นเสร็จเราก็เอามือปัดให้มันพังบ้างเอาเท้าปัดให้มันพังบ้างนะพระองค์ก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยจงเรี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีจงทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาคือนิพพานดังนั้นพระองค์ก็กำลังเปรียบเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเนี่ยเหมือนขันธ์ห้านั่นเองธรรมชาติอะไรไม่รู้มันกำลังมายึดขันธ์ห้าซึ่งพระองค์อุปมาเหมือนกุมารหรือกุมารีดังนั้นตอนนี้ขันธ์ห้ามันเป็นเราอยู่พระองค์จึงบอกว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของเราไงรูปก็ไม่ใช่ของเธอจงละมันเสียเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ของเธออันนี้เป็นประโยชน์ในสัมปรายะละหลังจากกายแตกทำลายกายสัพเพทากายแตกทำลายปุ๊บเนี่ยเราจะไปไหนต่อถ้าเรายังยึดเนี่ยมีการไปต่อเพราะว่าเราจะยึดจิตมโนวิญญาณและจิตมโนวิญญาณเนี่ยก็จะไปตั้งอาศัยในอีก3ธาตุที่เหลือเพราะว่าร่างกายเราพังแต่ความยึดในอีก4ธาตุมันยังมีอยู่มันก็จะมายึดจิตมโนวิญญาณจิตมโนวิญญาณจะมาตั้งอาศัยในเวทนาสัญญาสังขารต่อไปทีนี้เวทนาสัญญาสังขารมันมีทั้งกุศลอกุศลกุศลอกุศลทั้งสองฝั่งพระผู้มีพระภาคจึงบอกว่าสัตว์ก็จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไปอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีดังนั้นถ้าเราไปคิดอกุศลเราก็จะได้อัตภาพ3อย่างคือนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยถ้าเราคิดเรื่องกุศลพระผู้มีพระภาคบอกได้อัตภาพ2อย่างคือมนุษย์และเทวดามนุษย์ได้ยากมากเทวดาก็ได้ยากแต่มนุษย์ยากที่สุดการเกิดขึ้นของมนุษย์ครั้งหนึ่งเท่ากับการเกิดของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ3สิ่งที่ยากเสมอกันพระองค์บอกว่า 1. การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ 2. การเกิดขึ้นของตถาคต 3. การที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกถ้าสิ่งนี้เป็นความจริงตามที่พระพุทธเจ้าบอกหลังจากเราตายคราวนี้เราจะได้เป็นมนุษย์อีกทีเมื่อพระพุทธเจ้าองค์หน้ามาบังเกิดขึ้นในโลกซึ่งมันนานมากแล้วระหว่างนี้เราไปไหนสัตว์ปริมาณเท่าดินมหาปฐพีจะไปเกิดในนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บที่พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมานะแล้วบอกสาวกว่าดินปลายเล็บกับดิน
ในมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ยอันไหนมากกว่ากันปริมาณเพียงแค่ดินปลายเล็บนั้นจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาอีกนั่นคือเปอร์เซ็นต์ที่มันน้อยมากดังนั้นที่เราคิดว่าเราจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์อีกครั้งเนี่ยมันเป็นการประเมินของเราเองตามเหตุปัจจัยที่เราสร้างมาเนี่ยซึ่งมันไม่มีอะไรประกันดังนั้นการที่เราจะประกันตัวเราเองได้ก็คืออยากให้เรามีคุณธรรมของความเป็นโสดาบันนั่นเองเพราะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวประกันว่าเราเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเกิดอย่างมากอีกไม่เกิน7 คราวไม่มีภพที่8ของโสดาบันพระผู้มีพระภาคทรงรับประกันไว้แต่อันดับแรกเนี่ยที่เราควรจะได้ก่อนคือสังโยชน์ข้อที่1สังโยชน์เนี่ยมี10สักยทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสกามราคะพยาบาทรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา10อย่างเบื้องต่ำ5เบื้องสูง5เอาข้อแรกให้จบคือสักยทิฏฐิความเห็นว่า5ธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวเราของเราดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนความเห็นตรงนี้เมื่อไหร่เราก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิพระองค์จะเรียกเราว่าสัทธานุสาลีดังนั้นสัทธานุสาลีเนี่ยคุณสมบัติอย่างไรพระองค์บอกแค่ว่ามีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงทำเท่านี้เราได้สัทธานุสาลีสัทธานุสาลีพระองค์บอกว่าจิตเขาเนี่ยเข้าสู่สมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ภูมิแห่งสัพบุรุษก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ใช่ฐานะซึ่งพระองค์ใช้คำว่าอภัพพะคือไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลรับรองถึงการได้โสตาปัตติผลก่อนสิ้นชีวิตถ้าเราได้สัทธานุสาลีดังนั้นถ้าเราทำลายสังโยชน์ข้อที่1ได้คือตัวสักยทิฏฐิเราก็จะได้โสตาปัตติผลก่อนสิ้นชีวิตและนั่นคือเราก็จะเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเพราะพระองค์รับประกันโสตาปัตติผลว่าเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าและเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมแล้วโสดาบันเสื่อมไม่ได้และไม่มีภพที่8ของโสดาบันโสดาบันจะมี3กลุ่มคือสัตตคตุปรมังโกลังโกละเอกพีชีเอกพีชีกลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียวโกลังโกละกลับมาสู่ภพมนุษย์ 2-3 คราวพระองค์เรียกว่ากลับมาสู่สกุล 2-3 ครั้งส่วนสัตตคตุปรมังเนี่ยก็คือเทเวจามนุษย์เสจะไปเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกิน7 คราวไม่มีภพที่8ของโสดาบันนี่ก็ให้เราเที่ยงแท้ทีละขั้นตอนดังนั้นเอาอันแรกก่อนสักยทิฏฐิสังโยชน์ข้อแรกซึ่งไม่น่าจะยากเกินความสามารถพวกเราทุกคนทำความเห็นให้ตรงสูงขึ้นมาอีกนิดนึงจากสัทธานุสาลีแต่ยังไม่ถึงโสตาปัตติผลเป็นธรรมานุสาลีผู้แล่นไปตามธรรมพวกแรกแล่นไปตามศรัทธาแค่ศรัทธาพวกที่2เนี่ยแล่นไปตามธรรมก็มีคุณสมบัติอย่างไรก็คือธรรม6ประการเนี่ยที่เราเชื่อแล้วว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสาลีตาหูจมูกลิ้นกายใจทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดคนนั้นคือธรรมานุสาลีผู้แล่นไปตามธรรมคุณสมบัติเหมือนกันก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิแล้วก็ไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลพระผู้มีพระภาคก็ทรงตรัสไว้ในพระสูตรนี้รวมไว้ให้50 กว่านัยยะคุณธรรมความเป็นโสดาบันถ้าพวกเรามีสักนัยยะใดนัยยะหนึ่งก็ให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วสิ่งขวางกั้นการเป็นโสดาบันคือเดรัจฉานวิชาเดรัจฉานวิชาขวางกั้นมรรคผลนิพพานลองไปศึกษาเอานะว่าเดรัจฉานวิชามีอะไรบ้างพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในสัมปันนศีลาศีลของภิกขุก็จะพูดเรื่องเดรัจฉานวิชาเยอะเราก็จะได้ศึกษา
สังโยชน์ข้อที่หนึ่งจบแล้วอีกสองข้อคือข้อสองข้อสามความลังเลสงสัยกับข้อประพฤติกายกับวาจาอันเป็นไปตามแบบของสมณพราหมณ์เราอื่นจะหมดไปเมื่อไหร่หมดไปในโสตาปัตติผลดังนั้นโสตาปัตติผลเนี่ยจะละสังโยชน์สามสิ้นคงจะใช้คำว่าตินนังสัญโยชนานังปริคยาสามสังโยชน์สิ้นดังนั้นถ้าสามสังโยชน์สิ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยรับประกันการเที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าได้มรรคผลนิพพานแน่นอนเป็นผู้มีธรรมอันไม่เสื่อมเป็นผู้ยืนจดอยู่ประตูแห่งอมตะคนนี้ยืนอยู่หน้าประตูอมตะละเหลืออีกนิดเดียวและมีธรรมอันไม่เสื่อมละเสื่อมไม่ได้ละโสดาบันนี้เสื่อมไม่ได้เดินหน้าเพื่อการหลุดพ้นอย่างเดียวจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองดังนั้นชีวิตนี้ตั้งเป้าโสดาบันให้ได้อย่าไปคิดว่าตนเองทำไม่ได้นะเป็นการดูหมิ่นตนเองพระองค์เรียกว่าอตินิปปาตะสำคัญตนว่าไม่ดีอย่าสำคัญตนว่าไม่ดีต้องเชื่อมั่นว่าตนเองทำได้และมันเป็นศักยภาพของมนุษย์อยู่แล้วในการที่จะรู้ธรรมะอันนี้ได้แม้แต่เทวดาเนี่ยก็ปรารถนาจะมาเกิดเป็นมนุษย์ดังนั้นให้เราพอใจในความเป็นมนุษย์และในภพมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเร่งความเพียรได้โยมเป็นโสดาบันวันนี้ไม่แน่ว่าอาจจะได้เป็นอรหันต์ก็ได้ก็ดูถูกตัวเองไม่ได้เพราะในภพมนุษย์เนี่ยเร่งความเพียรได้พระองค์เรียกว่าเป็นผู้มีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอดสามคุณสมบัติที่เทวดาไม่มีและมนุษย์มีหนึ่งเป็นผู้มีสติสองมีความกล้าหาญสามมีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอดดังนั้นเวลาเทวดาจะตายเนี่ยเทวดาจะปรารถนามาเกิดเป็นมนุษย์เทวดาเขาจะเข้ามาอวยพรกับเทวดาที่กำลังจะตายเวลาเขาเห็นเทวดาจะตายเนี่ยเขาเจออะไรหนึ่งผิวพรรณจะเศร้าหมองเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉาเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้เทวดาจะไม่ยินดีในทิพยาของตนจะมี5เหตุเทวดาคนอื่นเห็นปุ๊บเนี่ยรู้แล้วว่าเทวดาคนนี้หมดบุญละกำลังจะตายละก็จะเข้ามาปลอบโยนว่าขอให้ไปสู่สุคตินะขอให้ได้ลาภขอให้ตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วสาวกภิกขุสาวกก็สงสัยว่าอะไรคือสุคติของเทวดาพระผู้มีพระภาคบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาเห็นนะพวกเราตายแล้วอยากไปขึ้นสวรรค์กันแต่เทวดาอยากมาเป็นมนุษย์ดังนั้นย่ำเท้าอยู่กับที่ดีแล้วเข้าใจไหมเป็นมนุษย์ดีแล้วอันนี้ยืนยันโดยพระศาสดาเทวดาเขาอยากเกิดเป็นมนุษย์เรียกว่าสุคติของเทวดาข้อสองคือการได้ลาภเทวดาได้ลาภคืออะไรพระองค์บอกว่าการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้วคือส่วนแห่งการได้ลาภวันเนี้ยโยมศรัทธาตถาคตภาสิตาหรือยังคำที่ตถาคตภาสิตหรือสุขตาวินโยหรือพุทธวจนะหรือทำอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงอันเนี้ยคือระเบียบวินัยของสุคตถ้าเรามีศรัทธาแล้วในพระธรรมอันนี้เราได้ข้อที่สองละได้มาแล้วอย่าคิดว่าจะรอดนะอาจจะถูกดึงออกไปได้ดังนั้นต้องปรารถนาข้อที่สามให้สำเร็จคือจะต้องไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกดึงศรัทธาเราออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ดังนั้นต้องให้อย่ามีใครในโลกดึงศรัทธาเราให้หลุดไปจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์การศรัทธาในบุคคลที่เลิศธรรมะที่เลิศหมู่คณะที่เลิศวิบากอันเลิศย่อมเกิดขึ้นแก่เขาบุคคลที่เลิศก็คืออรหันตสัมมาสัมพุทธะธรรมะที่เลิศคือพระธรรมที่ออกจากพระโอษฐ์ของท่าน
หมู่คณะที่เลิศก็คือ4คู่8บุรุษตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ใครปรารถนาจะมาเป็นมนุษย์อีกยมัสสะยมพบาลที่เราเรียกยมพบาลพระศาสดาเนี่ยเห็นความคิดของยมัสสะเนี่ยว่ากำลังปรารถนามาเกิดเป็นมนุษย์บอกว่าขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์และขอให้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกขอให้ได้เข้าไปนั่งใกล้ขอให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงแสดงธรรมแก่เราและขอให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วเห็นนะขนาดยมพบาลก็ยังอยากมาเกิดเป็นมนุษย์เทวดาก็อยากเกิดเป็นมนุษย์แต่นั้นเราเป็นมนุษย์วันนี้ให้เราภูมิใจว่าเราได้สิ่งที่เลิศในสังสารวัฏซึ่งโอกาสจะได้มาเนี่ยได้มาได้ยากสัตว์ทั้งหลายเนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาปลายลงบางคราวตกเอาท่ามกลางคติไม่แน่นอนคติมี5นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาสัตว์จะได้3คติข้างล่างมากที่สุดบ่อยที่สุดนานๆเทวดาทีนานที่สุดคือมนุษย์นานเท่ากับการเกิดของตถาคตอรันตสัมมาสัมพุทธะดังนั้นการท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏพระองค์จึงบอกมันน่ากลัวเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะอยู่ใน3คติข้างล่างอย่าลืมว่า2คติข้างบนเนี่ยเกือบทั้งหมดตายแล้วลง3คติข้างล่างหมดเลยเท่าดินมหาปฐพีปริมาณนิดเดียวเท่านั้นเท่าเศษดินปลายเล็บที่กลับมาเกิดในมนุษย์หรือเทวดาอีกแต่นั้นเทวดาทั่วโลกธาตุมนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยตายแล้วลง3คติข้างล่างส่วนสัตว์ใน3คติข้างล่างนั้นเนี่ยตายแล้วไปไหนพระองค์บอกว่าเกิดใน3คติข้างล่างซ้ำเนี่ยปริมาณเท่าดินมหาปฐพีหลุดมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดาเนี่ยแค่เศษดินปลายเล็บน้อยมากมันกลับกันดังนั้นถ้าเราปล่อยให้ตัวเราเนี่ยล่วงลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยโอกาสจะขึ้นมาเนี่ยยากเหตุผลเพราะพระองค์บอกว่าสัตว์จำพวกวินิบาตคือสัตว์ที่ตกลงไปในที่ต่ำที่ชั่วเนี่ยความคิดที่จะเป็นกุศลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากเพราะมันมีแต่การเคี้ยวกินกันนะสัตว์ใหญ่ก็จะกินสัตว์เล็กดังนั้นความเป็นกุศลเนี่ยมันหาได้ยากในจิตใจของมันทีนี้ในการที่จะเป็นมนุษย์เนี่ยหรือเทวดาเนี่ยสร้างกรรมอะไรถ้าเราจะเลี้ยงอัตภาพวันนี้นัยยะแรกพื้นฐานคือโยมต้องทำกุศลกรรมบท10ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่มีพยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิ10อย่างนี้2อัตภาพปรากฏแน่นอนคือมนุษย์และเทวดาและ10อย่างตรงกันข้ามฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกเนี่ยไล่มาจนถึงความเห็นผิดเนี่ยอัตภาพ3อย่างปรากฏนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยโยมจะไปยิงนกตกปลาเนี่ยโยมคิดก่อนไหมคิดอยากจะรักษาศีลคิดก่อนไหมคิดตัวความคิดเป็นภพตัวความคิดเป็นกรรมดังนั้นทุกครั้งที่เราคิดนึกเนี่ยเราสร้างกรรมแล้วเราสร้างภพแล้วดังนั้นการคิดขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยพระองค์จึงบอกว่าน่ารังเกียจเหมือนมูดคูดพระองค์จึงให้เราละนันทิละรีบทิ้งให้ไวที่สุดแล้วดึงจิตกลับมาอยู่กับกายของเราดังนั้นมันเป็นธาตุอันซามที่เป็นส่วนของอกุศลอกุศลกรรมบท10จึงได้ทุกขติ3อย่างกุศลกรรมบท10ก็ได้สุขติ2อย่างคือมนุษย์เทวดาตอนนี้อีกพระสูตรหนึ่งเนี่ยมนุษย์เทวดาเนี่ยจะได้จากอะไรจากเรื่องของบุญเกลียวัตถุ3ทานศีลภาวนาในเรื่องของทานกับศีลเนี่ยพระองค์บอกว่าถ้าเราเนี่ยให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยพระองค์บอกว่าเราจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์พวกนี้ไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยไม่ภาวนาสมาธิไม่เอาไม่นั่งไม่ทำแค่ทานกับศีลแต่ทำในปริมาณที่น้อยจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์
ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณต้องศีลด้วยนะถ้าศีลไม่รักษานี่ลงข้างล่างเหมือนกันดังนั้นต้องทำ2 อันทานกับศีลพอประมาณทั้งคู่จะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์พวกนี้ยังไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนานะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งจะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพตั้งแต่จาตุมาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปรนิมิตาวสวัตถีสูงขึ้นมาอีกคือให้ทานเป็นอติเรกรักษาศีลเป็นอติเรกอันนี้จะมาเกิดเป็นราชาของเทวดาในชั้นกามภพอันนี้เราก็ดูคุณธรรมเหล่านี้ในตัวแล้วกันว่าเราประมาณไหนเราก็จะประเมินภพที่เราไปเกิดได้ละนะในครั้งหน้าถ้าไม่มีเลยก็ประเมินได้เลยว่า3ข้างล่างแน่นะเนี่ยถ้ามีบ้างก็พอจะเลี้ยงอัตภาพตัวเองไว้อยู่ข้างบนได้แต่ถ้าภาวนาเมื่อไหร่ปุ๊บเห็นเกิดดับปุ๊บเราก้าวข้ามปุถุชนภูมิแล้วรอดละเป็นอริยบุคคลเป็นโสดาบันละเพราะนั้นโสดาบันสำคัญมากทำไม่ได้เรื่องของภพภูมิเราทราบเรื่องจิตมโนวิญญาณเรื่องสัตว์วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีนะวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีแล้วใครเป็นคนเวียนว่ายตายเกิดผู้เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์นี่ทำหนังสือไว้ให้1 เล่มสัตตานังบาลีใช้คำว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏบางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้ง4ไม่มีวิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไปสู่โลกนั้นโลกนี้ไม่มีอย่ากล่าวตู่พระศาสดาเราต้องไม่กล่าวตู่ศาสดาของเราเองดังนั้นคำว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยต้องเลิกพูดเนี่ยต้องเลิกพูดเพราะในครั้งพุทธกาลเนี่ยสาติเกวัตบุตรเนี่ยพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดถูกผู้เจ้าเรียกมาพบเลยสั่งประชุมสงฆ์ถามสาติว่าเคยได้ยินตถาคตเนี่ยพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยที่ไหนเมื่อไหร่แก่ใครตอบไม่ได้พระองค์ก็ถามภิกษุทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยใครเคยได้ยินตถาคตพูดว่าวิญญาณเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดแล่นไปสู่ภพนั้นภพนี้ไม่มีพระองค์ก็เลยตำหนิสาติว่าโมฆะบุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดีพระองค์บอกว่าเรากล่าวว่าวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากปฏิจจแปลว่าเหตุสมุปปันแปลว่าเกิดธรรมก็คือธรรมชาติที่เกิดจากเหตุดังนั้นวิญญาณเกิดจากเหตุคืออะไรอย่างที่พระศาสดาอุปมาให้แล้วว่าแสงกระทบกับฉากเรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างด้านทิศตะวันออกมีฝาเรือนด้านทิศตะวันตกถ้าแสงแดดเนี่ยส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้วเนี่ยรอยแดดจะปรากฏหน้าที่ไหนสาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระองค์บอกว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกรอยแดดจะไปปรากฏที่ดินถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกรอยแดดไปปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกว่ารอยแดดย่อมไม่ปรากฏอัปปติทิตังวิญญาณังวิญญาณไม่มีที่ตั้งเพราะไม่มีฉากมารองรับตัวฉากคืออารมณ์อารามเนอารามณะอารามนังอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณอารมณ์มี4อารมณ์รูปเป็นอารมณ์เวทนาเป็นอารมณ์สัญญาเป็นอารมณ์สังขารเป็นอารมณ์พระองค์บอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้สัญญาสังขารตัดเหมือนกันแต่นั้นวิญญาณตั้งอยู่ได้ใน4ธาตุนี้ที่ถูกเรียกว่าจัตตโสวิญญาณทิฏฐิโยที่ตั้งวิญญาณ4นี่คือภพนี่คือที่ตั้งวิญญาณและนี่คือกรรมดังนั้นกรรมอยู่กับตัวเราเลยเราจะไปแก้มันยังไง
ดังนั้นการแก้ด้วยวิธีอื่นจึงแก้ไม่ได้คนกำลังคิดนึกเรื่องอะไรก็ตามขณะที่เรานั่งอยู่นี้เราก็คิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้นี่เราสร้างกรรมตลอดเวลาเห็นไหมเวลาคนข้างๆเนี่ยกำลังคิดนึกเนี่ยเราดึงความคิดเขาออกได้ไหมไม่ได้แล้วเวลาเราคิดอกุศลเนี่ยคนข้างๆเราดึงความคิดอกุศลของเราออกได้ไหมไม่ได้ดังนั้นใครจะแก้กรรมให้เราได้ไหมไม่ได้เราเข้าพิธีกรรมอะไรก็ตามพิธีกรรมนั้นทำให้เราไม่มีความคิดอกุศลเลยไหมก็ไม่ได้ดังนั้นเมื่อเรายังคิดอกุศลทุกขติจะเกิดขึ้นแก่เราได้ไหมได้แล้วใครจะดึงความคิดของเราออกจากอารมณ์อกุศลได้ก็เราเองในขณะที่เรายังยึดว่าเราเป็นเราภายใต้อวิชชาภายใต้สัตว์ผู้ยังมีอวิชชาห่อหุ้มอยู่เรากำลังยึดถือว่าขันธ์ห้าเป็นเราดังนั้นเราก็พยายามดึงจิตที่เราคิดว่าจิตเป็นของเราเนี่ยเอามาตั้งในรูปกายเข้าไว้ขณะที่มันไปคิดอกุศลการปฏิบัติเบียดเบียนให้เรารีบละรีบทิ้งรีบปล่อยวางให้เร็วที่สุดนี่คือวิธีเมื่อเราละเราทิ้งเราได้อะไรพระองค์บอกว่าขณะที่เราเพลินน่ะเราจะเห็นเกิดขณะที่เราละความเพลินโยนทิ้งพวกเนี่ยเราจะเห็นดับเราจะเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับถามว่าการเห็นเกิดดับได้ประโยชน์อะไรจะได้ประโยชน์ว่าตัวตนของมันเนี่ยมีชั่วคราวการที่เห็นว่าตัวตนนั้นมีชั่วคราวเนี่ยได้ประโยชน์อะไรเราจะรู้ว่าตัวตนที่มันพังไปหายไปเนี่ยมันไม่ใช่เราเพราะขณะที่มันดับไปเนี่ยเราเห็นมันดับปุ๊บเราดับไปตามมันไหมไม่ได้ดับเราเคยมีความสุขในใจใช่ไหมเคยมีความทุกข์ใช่ไหมมีใครมีความสุขแช่ทั้งวันมีไหมไม่มีแสดงว่าสุขดับใช่ไหมแสดงว่าสุขมีการเกิดมีการดับใช่ไหมแต่ทีนี้เวลาสุขดับเนี่ยเราไม่ค่อยจะเฝ้าสังเกตและก็เห็นมันเราก็ไปสนใจอารมณ์อื่นอีกเราเลยไม่ค่อยตามเห็นโทษตามเห็นโทษคือความดับของอารมณ์เราจึงไม่รู้ว่าไม่ค่อยมีปัญญาว่าอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมีความดับไปสิ้นไปเป็นธรรมดาและมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความดับเป็นธรรมดานั่นคือเรากำลังเห็นอะไรเรากำลังเห็นสมุทัยกับนิโรธเหตุเกิดและความดับเรากำลังเห็นอริยสัจสี่ดังนั้นการเห็นเกิดเห็นดับได้ประโยชน์อะไรคือทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นอนัตตาพระองค์จึงบอกว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซร้รูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธแต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธดังนั้นรูปของเราเป็นอนัตตาอนัตตาก็คือมีขึ้นตั้งอยู่สักพักแล้วหายไปไม่ใช่ไม่มีเลยหรือไม่ใช่มีถาวรกระดาษนี้เดิมไม่เคยมีแล้วมันมีมากระดาษนี้มีการเกิดถูกต้องไหมเมื่อเกิดแล้วเสื่อมไหมเสื่อมมันเสื่อมได้เสื่อมแล้วมันหยุดเสื่อมไหมไม่หยุดมันเสื่อมได้อีกเรื่อยๆใช่ไหมกระดาษนี้เกิดได้พระองค์จะเรียกว่าอุปปาโทปัญญายติเกิดปรากฏเสื่อมได้เนี่ยเรียกว่าวโยเสื่อมเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าทิฏฐัสสะอัญญตตังปัญญายติเวลามันเสื่อมเรื่อยๆรูปร่างมันเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลว่าเมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเปลี่ยนไปเรื่อยๆสิ่งใดเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยไม่หยุดเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเรื่อยๆหมดไหมหมดมันจะหมดนิรุชติอันตรธานนิโรธดับพอมันดับไปเนี่ยตัวตนที่เคยเป็นกระดาษเนี่ยมันหายไปแล้วหมดไปแล้วธรรมชาติที่มีเกิดเสื่อมดับอย่างเนี้ยถูกเรียกว่าอนัตตาเข้าใจให้ดีๆนะอนัตตาต้องมีตัวมาก่อนแล้วตัวเสื่อมแล้วตัวหายไปถึงเรียกว่าอนัตตาถ
ถ้าตัวไม่มีเลยถ้ากระดาษไม่มีมันจะมีกระดาษขาดไหมไม่มีดังนั้นถ้าเกิดไม่มีเสื่อมมีได้ไหมไม่ได้เสื่อมมีไม่ได้เสื่อมเรื่อยๆมีได้ไหมไม่ได้เสื่อมไม่มีเสื่อมเรื่อยๆไม่มีดับมีไหมไม่มีไม่ดับเพราะไม่มีอะไรจะเกิดไงแล้วจะบอกอะไรดับล่ะไม่มีธรรมชาติที่อาศัยกันอย่างเนี้ยเกิดขึ้นเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมที่อาศัยเหตุในการเกิดดังนั้นเสื่อมเนี่ยมันมาจากอะไรเกิดใช่ไหมเสื่อมมาจากเกิดถ้าไม่เกิดจะไม่มีเสื่อมและเสื่อมเนี่ยเมื่อมีแล้วมันจะนำไปสู่อะไรสู่ดับดังนั้นดับมันมาจากเสื่อมใช่ไหมถ้าไม่มีเสื่อมดับจะมีไหมไม่มีเนี่ยธรรมชาติที่อาศัยกันอย่างเนี้ยดังนั้นพระองค์จึงเรียกธรรมชาติตัวแรกที่เป็นเหตุว่าธรรมอันเป็นเหตุและเรียกธรรมชาติตัวที่สองที่เกิดมาจากเหตุอันเนี้ยเรียกว่าธรรมที่เกิดมาจากเหตุดังนั้นเสื่อมเนี่ยมันเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุคือเกิดใช่ไหมเกิดจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้มีเสื่อมหรือเข้าสู่หลักอิทัปปัจจยตาว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อเกิดมีเสื่อมต้องมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นหรือเพราะการเกิดขึ้นแห่งการเกิดเนี่ยการเสื่อมจึงเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีถ้าการเกิดไม่มีเนี่ยการเสื่อมย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปถูกต้องไหมจริงๆเราชาวพุทธเข้าใจแค่นี้นี่โสดาบันได้แล้วนะแค่นี้โสดาบันได้ละปฏิจจสมุปปนธรรมอิทัปปัจจยตาเราเข้าใจแล้วเนี่ยอิทัปปัจจยตานี่เรื่องยากที่สุดเรื่องละเอียดที่สุดในพุทธศาสนาเลยวันนี้โยมเข้าใจนี่สบายแล้วนะสบายแล้วเห็นนะทีนี้ถ้าดูต่ออันนี้เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุนี้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุถูกต้องนะต่อไปเนี่ยธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือสองเนี่ยมันจะมากลายเป็นหนึ่งคือมาเป็นธรรมอันเป็นเหตุแล้วให้เกิดขึ้นแห่งธรรมต่อไปดังนั้นเสื่อมจะทำให้อะไรเกิดต่อดับจึงมาจากเสื่อมดังนั้นเสื่อมจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุละให้เกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือดับดับจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุและธรรมอันเป็นเหตุคือเสื่อมนั้นเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้มีคือเมื่อเสื่อมมีดับจึงมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งความเสื่อมความดับจึงเกิดขึ้นถ้าความเสื่อมไม่มีความดับย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งความเสื่อมความดับย่อมดับไปความตายก็ตายได้เรียกว่าความตายนิรุชติอันตรธานเพราะนั้นพระองค์ก็บอกว่าชราและมรณะก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดาความตายก็ตายได้ความตายหมดไปได้เพราะเราเข้าไปดับเหตุของความตายเหตุของความตายคือเสื่อมแล้วถ้าเราเข้าไปดับเหตุของความเสื่อมคืออะไรเกิดความเสื่อมก็จะไม่มีและเวลาเกิดเนี่ยอะไรมันไปเกิดจิตมันไปเกิดคือมันไปตั้งในรูปเวทนาสัญญาสังขารดังนั้นเมื่อมันไปตั้งในธาตุใดก็ตามพระองค์ให้ทำอะไรละนันทิปัดมันออกการละนันทิคือการละฉันทราคะฉันทะบวกราคะความพอใจและความพอใจอย่างยิ่งราคะเป็นส่วนอนุสัยเป็นส่วนละเอียดดังนั้นการละนันทิก็คือการละฉันทะเหตุผลเพราะอะไรเพราะพระองค์บอกว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปาทานความเพลินกับอุปาทานเท่ากันแต่อุปาทานคืออะไรพระองค์บอกว่า
อุปทานคือฉันทราคะดังนั้นความเพลินคือฉันทราคะใช่ไหมใช่เพราะความเพลินคืออุปทานอุปทานคือฉันทราคะดังนั้นความเพลินก็คือฉันทราคะและพระองค์บอกอีกว่าฉันทราคะคืออะไรคือสังโยชน์ดังนั้นความเพลินก็คือสังโยชน์ละความเพลินก็คือละสังโยชน์เห็นนะละความเพลินคือละฉันทราคะละความเพลินคือละสังโยชน์ละความเพลินคือละอุปทานเพราะมันคือตัวเดียวกันสังโยชน์คืออนุสัยสังโยชน์10สังโยชน์7อนุสัย7ดังนั้นละความเพลินก็ละอนุสัยไปด้วยเห็นนะดังนั้นพอเราละความเพลินเราละได้หลายอย่างเลยละอุปทานละฉันทราคะละสังโยชน์ละอนุสัยโอ้ได้เยอะเนาะเราได้เยอะนี่คือเหตุผลว่าทำไมพระผู้มีพระภาคจึงบอกว่าเมื่อละความเพลินแล้วจิตจึงหลุดพ้นด้วยดีนันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลินจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความพอใจราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลินนันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้เห็นนะจิตหลุดพ้นเลยเมื่อสิ้นนันทิสิ้นราคะเห็นนะท่านี้จะสิ้นนันทิสิ้นราคะยังไงพระองค์บอกว่าเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายต้องเห็นอยู่โดยถูกต้องเห็นอยู่โดยถูกต้องคืออะไรเห็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงจะเห็นไม่เที่ยงจะเห็นได้อย่างไรก็ต้องเอาจิตมาอยู่กับอารมณ์อันเดียวพอเอาจิตมาอยู่กับอารมณ์อันเดียวปั๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าทั้งที่เราอยากให้มันอยู่กับอารมณ์อันเดียวมันก็ไม่อยู่มันก็ไปอารมณ์อื่นเรานั่งสมาธิเมื่อกี้รู้ลมหายใจเข้าออกแค่4-5 นาทีมันไปกี่เรื่องก็ไม่รู้ใช่ไหมขณะมันไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยจิตเราวิ่งจากกายออกไปอารมณ์นั้นใช่ไหมไม่ใช่พระเจ้าบอกไม่ใช่จำไว้ดีๆนะเดี๋ยวจะกลายเป็นวิญญาณวิ่งไปหาอารมณ์นั้นอารมณ์นี้เป็นวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดอีกพิษอีกขณะที่จิตเนี่ยไปรู้อารมณ์อื่นเนี่ยพระองค์บอกว่าจิตดวงหนึ่งจะดับจิตดวงใหม่จะเกิดดังนั้นการเปลี่ยนการรับรู้ของอารมณ์เนี่ยอารมณ์เดิมต้องหายไปก่อนอารมณ์เดิมหายไปเพราะว่าจิตดับไปเมื่อจิตดับแล้วจะเป็นจิตดวงใหม่มันก็ต้องเป็นมโนก่อนในผังจิตมโนวิญญาณเห็นไหมมันต้องเป็นลำแสงก่อนแล้วเป็นรัศมีแล้วรัศมีถึงผูกติดกับอารมณ์ต่อไปนั่นน่ะดังนั้นเมื่อจิตดับตรงปลายเรียกจิตตรงหัวเรียกมโนตรงกลางเรียกวิญญาณตรงปลายเรียกจิตดังนั้นเวลาดับก็จะพูดว่าจิตดับแต่เวลาเกิดมันเป็นมโนก่อนแล้วค่อยไปวิญญาณแล้วค่อยไปจิตดังนั้นพระองค์จึงเรียกจิตมโนวิญญาณนี่คือระเบียบถ้อยคำของพระผู้มีพระภาคจะเรียกจิตมโนวิญญาณแรกๆเราอ่านพระสูตรเราก็จะงงทำไมพระเจ้าเรียกกระโดดไปกระโดดมาแต่พระองค์เรียกเรียงลำดับตามการรับรู้เมื่อมันดับปุ๊บการรับรู้มันหายไปและเมื่อมันจะมีการรับรู้ใหม่มันจะต้องมาเป็นมโนก่อนแล้วก็ถึงโน้มไปค่อยเข้าไปรู้อารมณ์รู้แล้วตั้งอยู่สักพักดับจิตดับเป็นมโนเป็นวิญญาณรู้วิญญาณปรากฏคือจิตเกิดจิตผูกอารมณ์จิตดับเกิดมโนใหม่มโนมีอาการโน้มไปนติแปลว่าการโน้มไปหรือใช้คำว่ามนสิการมนะคือใจสิแปลว่าใครกาลีกาละคือการกระทำใจของใครที่มีการกระทำก็มีการโน้มไปเสร็จปุ๊บกระทบอารมณ์เกิด
รัศมีการรู้แจ้งคือวิญญาณวิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิดปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตังพอจิตเกิดปุ๊บจิตก็ผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินธรรมราคะธรรมนันทิจิตที่เกิดแล้วที่สุดก็ต้องดับจิตก็ดับพระองค์ก็จะอุปมาเปรียบอย่างเหมือนลิงเกาะกิ่งไม้เคยจับกิ่งนี้ปล่อยแล้วก็ไปจับกิ่งใหม่แล้วก็ปล่อยแล้วก็จับกิ่งอื่นแล้วก็ปล่อยจิตเคยรับรู้แล้วก็ปล่อยการรับรู้แล้วก็ไปเกาะเป็นมโนโน้มไปเกิดการรับรู้ใหม่ผูกติดอารมณ์ไปแล้วดับนี่คือวงรอบของมันวงรอบนี้ถูกเรียกว่าวัฏฏะหรือสังสารวัฏการเวียนเกิดเวียนดับของจิตมโนวิญญาณจิตที่เคยรับรู้แล้วปล่อยจึงเรียกว่าขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วคืออะไรอดีตถูกต้องไหมเหตุการณ์ที่ล่วงไปแล้วอดีตเรียกว่าขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วพอจิตดับปุ๊บต้องมาเกาะมโนใช่ไหมมโนกำลังโน้มไปสู่ขันธ์ทั้งสี่นั่นคือขันธ์ห้ากำลังเกิดขึ้นใหม่ถูกต้องไหมจึงเรียกว่าเป็นขันธ์ห้าที่กำลังจะมาถึงพระองค์เรียกมันว่าอนาคตพอแสงกระทบฉากปั้งเกิดรอยแดดรัศมีรู้แจ้งว่านี้คือนามหรือนี่คือรูปมันก็คือขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันระเบียบคำพูดของพระผู้มีพระภาคจึงเรียกว่าพระองค์จึงตรัสทั้งชีวิตว่าอดีตอนาคตปัจจุบันเห็นนะอ่านทีแรกจะนึกว่าทำไมผู้เจ้าพูดกระโดดอีกนะเพราะเราก็จะเรียงตามว่าอดีตแล้วมันต้องมาปัจจุบันสิแล้วมันต้องไปอนาคตแล้วทำไมผู้เจ้าพูดอดีตแล้วโดดไปอนาคตแล้วกลับมาปัจจุบันพอมาสืบค้นเรื่องจิตมโนวิญญาณปั๊บเนี่ยนี่จิตมโนวิญญาณรวมพระสูตรไว้แล้วเลยรู้เลยว่าพระพุทธเจ้าพูดเรียงตามลำดับการตายการเกิดการรับรู้ของจิตมโนวิญญาณนั่นเองเราเนี่ยเรียกสลับเองเราเนี่ยเรียกแบบไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่แต่พระเจ้าเนี่ยใช้เหตุผลคือการรับรู้ของจิตเห็นนะดังนั้นเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งใดที่พระเจ้าพูดมาเนี่ยแล้วเรารู้สึกแปลกๆเนี่ยมันมีเหตุผลมันมีนัยยะสำคัญของมันนะแต่เหตุผลคืออะไรนั้นน่ะเราอาจจะบางทีก็ยังไม่รู้ไงไปดูอย่างหนึ่งพระองค์จะพูดว่าดินน้ำไฟลมแต่ก่อนมีหนังที่สร้างขึ้นมาเรียกว่าดินน้ำลมไฟเห็นนะระเบียบถ้อยคำสลับกับพระพุทธเจ้าแต่ของใครมีเหตุมีผลพระเจ้าเรียงอย่างนี้พอเราไปดูไปเราไปทำเรื่องหนังสือภพภูมิเราไปเจอที่พระเจ้าตรัสเรื่องการเกิดของสัตว์ในครรภ์มันจะเป็นก้อนเนื้อก่อนก้อนเนื้อชิ้นเนื้อเท่ากับว่าดินมาก่อนพอดินมาปุ๊บเนี่ยน้ำเลือดน้ำเหลืองเข้าไปน้ำเกิดความร้อนธาตุไฟออกมาปุ๊บลมอากาศเข้าหมอก็ตีก้นเด็กร้องแวะอากาศก็เข้าไปดินน้ำไฟลมเห็นนะเวลาตายลมหมดไหมหมดลมไปก่อนลมลาก่อนเลยธาตุสี่พอลมหมดเป็นไงตัวเย็นไหมตัวเย็นไฟไปใช่ไหมพอไฟไปเสร็จเริ่มอืดเริ่มบวมน้ำเหลืองน้ำหนองมาไหลลงพื้นดินใช่ไหมน้ำไปเหลือกระดูกไว้ให้เราดูหน่อยใช่ไหมกระดูกก็บางที 4,000-5,000 ปียังอยู่เลยแห้งหมดแล้วน้ำไม่มีแล้วเห็นไหมเวลาตายมันย้อนกลับเป็นระเบียบเวลาเกิดมันเปลี่ยนตามนี้เวลากลับตามนี้เห็นไหมพระองค์จึงพูดดินน้ำไฟลมทั้งชีวิตอีกเหมือนกันนี้เป็นระเบียบถ้อยคำของตถาคตพวกเราเนี่ยเวลาเรียกพ่อแม่ใช่ไหมผู้เจ้าเรียกแม่พ่อเรียกกลับกับเราอีกแล้ว
ทำไมเราเรียกพ่อแม่มีเหตุผลไหมไม่รู้ก็เรียกกันมาแต่พระเจ้าเรียกแม่ก่อนพ่อเพราะอะไรมีเหตุผลพระเจ้าบอกว่ามารดามีอุปการะก่อนบิดาเลี้ยงดูลูกอยู่ในท้องก่อนพ่อไงมีอุปการะก่อนไหมดูแลบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรเนี่ยดูแลบุตรก่อนดังนั้นคำว่าบุพการีการะแปลว่าการกระทำปุพพะแปลว่าก่อนใครมีการกระทำก่อนพ่อหรือแม่แม่มีการกระทำต่อลูกก่อนพ่อคือเลี้ยงดูมาก่อนดังนั้นพระองค์จึงเรียกแม่พ่อและการตอบแทนบุญคุณให้ตอบแทนแม่ก่อนพ่อ เห็นไหมเรียงลำดับหมดเลยเวลาได้เงินมาแล้วจะใช้จ่ายทรัพย์เนี่ยเลี้ยงดูมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรเห็นนะเรียงหมดเลยดังนั้นคำพระศาสดาของเราจึงเป็นระเบียบแห่งถ้อยคำเรียงลำดับทุกอย่างแล้วใครจะพูดได้อย่างพระองค์ใช่ไหมไม่มีเลยพุทธวจนะอย่างเดียวเลยคำพระองค์เป็นระเบียบระบบและไม่มีพลาดตลอดชีวิตไม่มีพลาดโยมไม่มีพลาดเพราะอะไรเพราะพระองค์ตรัสไว้กับอคิเวสนะว่าอคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งจิตไว้ในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในพระองค์เนี่ยกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวดังนั้นเมื่อพระองค์รู้แล้วว่าพระองค์เนี่ยคือคนเดียวที่ทำได้และไม่มีใครในโลกนี้ทำได้พระองค์ก็เลยต้องบอกสาวกว่าภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติภิกขุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นเห็นนะข้อนี้ข้อเดียวก็บัญญัติอะไรใหม่ไม่ได้แล้วจริงไหมห้ามบัญญัติอะไรใหม่ห้ามบัญญัติใหม่เมื่อไม่อาจบัญญัติใหม่ได้แล้วจะเผยแผ่พระธรรมคำสอนยังไงก็จำเอาไปแล้วก็พูดจากการทรงจำเหมือนภิกขุในครั้งพุทธกาลราชกุมารมาถามกษัตริย์มาถามใครมาถามเรื่องนี้เป็นยังไงก็จะบอกว่าพระผู้มีพระภาคตรัสไว้อย่างนี้เรื่องนี้เป็นยังไงพระผู้มีพระภาคตรัสไว้อย่างนี้เห็นนะเรื่องนี้เป็นยังไงไม่รู้ตอบไม่ได้นั่งนิ่งเห็นนะภิกขุอยู่รูปหนึ่งมีกษัตริย์จะมาถามภิกขุรูปนี้ตั้งกติกาก่อนว่าถ้าตอบไปแล้วเนี่ยอย่าถามอีกนะเพราะเดี๋ยวจะตอบไม่ได้เพราะรู้แค่นั้นรู้แค่ที่ตอบได้กษัตริย์เนี่ยโอเคตกลงเพราะนั้นก็จะตอบได้เท่าที่ตอบเพราะว่าเป็นภิกขุใหม่ยังมีสุตตะไม่เยอะก็จะตอบอะไรไม่ได้ก็เป็นธรรมดาไม่เป็นไรการที่บุคคลนั้นเนี่ยประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่เนี่ยพระองค์ก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นรัตนะห้าแล้วแค่เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติไม่มีใครดึงเราไปได้เรามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดังนั้นความไม่หวั่นไหวเนี่ยเป็นมาตรฐานเลยนะโสดาบันเนี่ยจะมีมาตรฐาน3อย่างเนี่ยที่คงตัวไว้ก็คือความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวตัวนี้คงตัวส่วนข้อที่4เนี่ยจะเป็นตัวแปรบวกกับศีล5เป็นโสตาปัตติผลถ้าศีล5เรายังไม่ดีเอาอะไรมาชดเชยเอาปัญญามาชดเชยคือการเห็นอริยสัจสี่สัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปเห็นอริยสัจสี่บวกมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นโสดาบันศีลก็ยังกระพ้องกระแพ่งปัญญาก็ไม่ค่อยดีโยมจะทำยังไงเอาอะไรมาชดเชยนะเอาการให้ทาน
แต่ต้องเป็นการให้ทานที่วางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่อันเป็นมลทินต้องละความตระหนี่ให้ทานละความตระหนี่ตัดกับช่างไม้มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บวกเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินมีจาข้านปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนเธอเป็นโสดาบันบอกช่างไม้เห็นนะหรืออีกนัยยะหนึ่งคือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วมีศีลห้าแค่3 ข้อแรกอีก2 ข้อยังไม่ครบแต่ไปเพิ่มอะไรไปเพิ่มสัมมาวาจา4นั่นคือเอาข้อที่4ในศีล5ไปด้วยแล้วเพิ่มวาจาอีก3คือไม่พูดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ3 อันนี้จะมาแทนเรื่องสุรา3 อันนี้มาแทนสุราดูแล้วยากกว่าไหมยากกว่านะเพราะอะไรเพราะไม่ดื่มสุราก็ยังพูดเพ้อเจ้อไงถ้าดื่มสุราเนี่ยไม่เหลือเลยนะเพ้อเจ้อหนักเลยแต่นั้นการคุมการพูดเพ้อเจ้อเนี่ยสำคัญเนี่ยพูดเพ้อเจ้อทีนี้เพ้อเจ้อคือคำอะไรพระองค์บอกว่าเป็นคำที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเป็นวาจาไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงไม่ประกอบด้วยประโยชน์ลักษณะคำพูดอย่างนี้เรียกว่าเพ้อเจ้อสัมผัสปลาปะคำพูดเพ้อเจ้อคำพูดเพ้อเจ้อนี้วิบากอย่างเบาจะทำให้เกิดอะไรเราอยู่ในสังคมเนี่ยระวังจะเจอวิบากอย่างเบาตรงนี้ถ้าเราพูดเพ้อเจ้อคือคำพูดที่ไม่มีใครเชื่อถือคำพูดโยมไม่มีเครดิตเกิดจากวิบากของการพูดเพ้อเจ้อดังนั้นให้เราฝึกคุมวาจาอย่าพูดเพ้อเจ้อบ่อยให้ลดลงมาลองฝึกดูนะแล้วต่อไปเนี่ยโยมทำการค้าขายเนี่ยโยมจะรู้สึกเลยว่าคำพูดเรามีเครดิตสูงมากพูดอะไรคนก็เชื่อเพราะเราฝึกการพูดของเราและเวลาเราฝึกการพูดเนี่ยสัมมาวาจาเนี่ยโยมจะรู้เลยว่าเวลาเราคุยกับใครแล้วคนเนี้ยฝึกไหมเพราะเราเคยฝึกมาก่อนเราก็จะรู้ว่าอ๋อคนเนี้ยไม่ได้รับการฝึกคนนี้รับการฝึกจะพูดปุ๊บหยุดนะจะรู้จักการดูจิตของตนเองเพราะเวลาจะพูดเนี่ยต้องคิดก่อนไหมคิดก่อนหรือของใครเนี่ยปากไวเท่าความคิดเลยเนี่ยนะคิดว่าโอ้ยไม่ได้คิดก่อนหรอกปากพูดมาก่อนเนี่ยลองหยุดพูดดูสัก 2-3 ชั่วโมงพวกเข้าคอร์สปฏิบัติอะไรทั้งหลายเนี่ยจะรู้สึกพอหยุดพูดปุ๊บเนี่ยใจมันผลิตนะอยากจะคุยกับคนโน้นอยากจะคุยกับคนนี้โอ้โหอั้นตันใจนะพอเลิกคอร์สเนี่ยคุยกันเป็นนกกระจิบกระจอกเลยชุกชิกนะอั้นมานานหลายวันไงนะดังนั้นเวลาจะพูดเนี่ยมันจะคิดก่อนหมดนะเวลาเราจะทำอะไรดีไม่ดีคิดก่อนหมดนะดังนั้นการตัดความคิดได้เนี่ยมันจะทำให้เราเป็นอะไรรู้ไหมสูงขึ้นกว่าโสดาบันเป็นสกทาคามีดังนั้นสกทาคามีจะสกัดความคิดและจะละกามอันเป็นทิพพากามาหรือปณีตากามาพระองค์เปรียบเหมือนบุรุษตกน้ำ7 จำพวกที่กำลังว่ายน้ำเข้าสู่ฝั่งพวกโสดาบันเนี่ยเขายังลอยตัวเขาแค่ลอยตัวเขาไม่ว่ายน้ำนะพวกนี้ยังพอใจอยู่ในกามของมนุษย์เขาก็เลยไม่ว่ายน้ำแต่เขาก็มีกำลังไม่เสื่อมลอยตัวอยู่ได้เหลียวดูรอบๆเห็นฝั่งแต่ยังไม่อยากว่าย ขี้เกียจอยู่กำลังไม่พอพระองค์จึงเปรียบโสดาบันว่าเป็นบุคคลตกน้ำ7 จำพวกประเภทลอยตัวอยู่เหลียวดูรอบๆและเห็นฝั่งพอจะขึ้นสกทาคามีพวกนี้เริ่มว่ายน้ำเข้าหาฝั่งดังนั้นคนที่ว่ายน้ำเลยคนที่ลอยตัวไหมเลยมันเลยมาแล้วว่ายเข้าสู่ฝั่งนะไม่ใช่ว่ายออกจากฝั่งนะเพราะเขาเหลียวดูรอบๆก่อนแล้วรู้ว่าอะไรคือฝั่งถูกต้องไหม
ดังนั้นถ้าไม่เหลียวดูรอบๆเนี่ยผุดขึ้นมาปุ๊บว่ายเลยเนี่ยมีสิทธิ์ว่ายออกจากฝั่งใช่ไหมนั่นนะดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่ตกอะไรเล็กๆน้อยๆโสดาบันเนี่ยลอยตัวนะเหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่งเห็นนะพอสกทาคามีปุ๊บว่ายเข้าสู่ฝั่งคือที่ไม่มีน้ำถูกต้องไหมที่ไม่มีน้ำที่ไม่มีน้ำก็คือที่ปราศจากกามนะหรือที่ปราศจากภพนี่ที่ไม่มีน้ำจากน้ำสู่ที่ไม่มีน้ำลอยคออยู่กลางน้ำมนุษย์สเกหิกาเมหิพอใจในกามของมนุษย์แล้วปฏิบัติกามของมนุษย์อย่างถูกต้องคือโสดาบันถูกต้องยังไงคือมีศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา5 ข้อนี้พอ5 ข้อทำให้ดีทำ5 ข้อนี้ให้ดีให้เป๊ะเป็นโสดาบันละพอใจตรงนี้แต่พอจะเลยมาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มกำจัดความคิดละเพราะรู้แล้วว่าตัวความคิดนี่แหละเป็นตัวกามอันละเอียดเป็นตัวกามที่แท้จริงก็จะเริ่มทิ้งความคิดพอเริ่มตัดความคิดเรื่อยๆปุ๊บพวกนี้คือพวกว่ายน้ำพวกว่ายน้ำนี่เลยพวกลอยตัวพระองค์จึงบอกว่าสกทาคามีเนี่ยอินทรีย์แก่กล้ากว่าโสดาบันดังนั้นสิ่งที่ขวางกั้นเขาระหว่างกามของมนุษย์กับความไม่มีกามคืออะไรคือกามอันเป็นทิพย์ความไม่มีกามคือพวกพรหมเริ่มจากรูปภพคือพรหมกายิกานังเทวานังดังนั้นภพที่อยู่ระหว่างนี้คือเทวดากามภพทิพพากามาจะมี6 ชั้นจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตติท่านี้6 ชั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าจะขึ้นมาได้ด้วยการให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งแล้วมันต่างกันยังไงในเมื่อก็แค่ทำทานกับรักษาศีลมีประมาณยิ่งเหมือนกันแล้วทำไมมันต่างกันถึง6 ชั้นต่างกันเพราะการให้ทานหรือรักษาศีลขณะนั้นเนี่ยวางจิตไม่ถูกต้องไม่ถูกยังไงหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้พวกนี้ไปเกิดจาตุมหาราชิกะและหลังจากตายจากจาตุมหาราชิกะแล้วก็เป็นอาคามีคือไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยพวกที่2ไม่คิดแบบแรกแต่คิดว่าให้ทานเป็นการดีไปเกิดในชั้นดาวดึงส์พวกที่3ไม่คิด2แบบแรกแต่คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายอันนี้ไปเกิดในชั้นยามาอีกพวกหนึ่งคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรไปเกิดในชั้นดุสิตอีกพวกหนึ่งก็คิดคล้ายๆกันแต่ให้เพราะว่าไปเชื่อฤาษีหรือสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่แนะนำมาอันนี้ไปเกิดเป็นนิมมานรดีสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งอีกพวกหนึ่งคิดว่าให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัสใจพวกนี้มาเกิดเป็นปรนิมิตวสวัตติการวางจิตทั้งหมดนี้ยังไม่พ้นนรกให้ทานแบบเดียวที่พ้นนรกได้จำไว้ดีๆเพราะว่าพวกเรามีการให้ทานกันอยู่ตลอดเวลาให้ทานกับคนเจ็บป่วยไข้ให้ทานกับญาติสาโลหิตที่มาเยี่ยมบ้านญาติจะออกจากบ้านไปก็ให้ผลหมากรากไม้ติดตัวไปเดินทางไปกินตอนเดินทางทุกขณะมีการให้ทานอยู่ตลอดเวลาให้มีการให้ทานโดยวางจิตว่าให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตคือการละความตระหนี่อันเป็นมลทินนั่นเองอันนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังและหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขาจะเป็นอนาคามีอริยบุคคลขั้นที่3ผุดเกิดอีก1 คราวแล้วก็จะปรินิพพานดังนั้นอันนี้ก็คือเหตุปัจจัยของการอยู่ในเทวดากรรมภพ6 ชั้นว่า6 ชั้นนี่มันต่างกันยังไงเพราะเหตุอะไรเห็นไหมว่าพระเจ้าเนี่ยบอกหมดทุกเรื่องอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสั่งสมสุตตะมากพอไหม
ถ้าสั่งสมมากพอเราจะรู้คำตอบรู้เหตุปัจจัยหมดเลยอยากรู้อะไรในโลกนี้พระพุทธเจ้าบอกไว้หมดแล้วให้มั่นใจว่าเราเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมได้ทั้งคู่เพราะพระองค์ยืนยันว่ามนุษย์เราเนี่ยเจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษขณะเดียวกันก็เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาคนนี้เนี่ยเอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมเจริญทั้งสองทางดังนั้นไม่จำเป็นว่าการหลุดพ้นเราจะต้องจนหรือว่าจะต้องมาเป็นนักบวชเท่านั้นแต่เราก็หลุดพ้นภายใต้เพศฆราวาสได้ในครั้งพุทธกาลก็มีอริยบุคคลที่เป็นฆราวาสเยอะแยะตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีเนี่ยตัวอย่างเช่นคติกาละหรือปุกุสาติพวกนี้ก็เป็นโอปปาติกะอนาคามีละสังโยชน์5เบื้องต่ำสิ้นดังนั้นพยายามนะเพราะถ้าไม่พยายามการตายของเราผ่านไปแล้วเนี่ย90%กว่าคือลงข้างล่างพยากรณ์ได้เลยเพราะพระเจ้าพยากรณ์ไว้แล้วโอกาสที่เราจะมาอยู่ในเศษดินปลายเล็บเนี่ยมันยากแล้วก็ถามว่าเราเอาเกณฑ์อะไรมาวัดหรือรับประกันว่าฉันเนี่ยไปสุคติโลกสวรรค์ได้แน่ถ้าโยมไม่มีเกณฑ์นี้อยู่ในมือเนี่ยอย่าเพิ่งบรรลือศีหนาฏนะอย่าเพิ่งประกาศว่าฉันรอดแล้วจากอบายนะดังนั้นโยมต้องมีคู่มือก่อนเก็บไว้ดูก่อนนะว่าโสดาบันหน้าตามันยังไงมันมีคุณสมบัติยังไงแล้วเรามีไหมถ้าอ่านไปแล้วนะมีครบหมดเลยนะเอกพีชีมีสิทธิ์เลยใช่ไหมเอกพีชีแน่นอนดังนั้นเอกพีชีต้องซ่อนอยู่ในนี้แหละมนุษย์อีกคราวเดียวกลับมาเกิดมนุษย์คราวเดียวแล้วปรินิพพานคุ้มไหมคุ้มมากเลยหรือโกลังโกละก็ยังเอานะมนุษย์ 2-3 คราวใครเสียดายมนุษย์อยากกลับมาเกิดอีกแต่ถ้าได้เกิดจะได้ตายอันนี้เสี่ยงนะเพราะคิดง่ายๆถ้าเราอยากเกิดใหม่เนี่ยวันเนี้ยเราเกิดเราอยากตายไหมไม่อยากตายแล้วเกิดใหม่ข้างหน้าคิดว่าจะอยากตายไหมคิดเหมือนกันนั่นแหละไม่อยากตายแต่ยังไงก็ต้องได้ตายใช่ไหมนั่นนะมันจะเซ็งตรงนั้นแหละให้ตอนจะตายเนี่ยเพราะว่าเวลากายจะแตกมันทุกข์ทรมานไงเห็นไหมไปดูตามห้อง ICU ตามโรงพยาบาลมีใครที่กำลังใกล้จะตายแล้วแหมยิ้มล่าเริงมีความสุขไม่เห็นหน้าห่อเหี่ยวกันหมดเลยใช่ไหมมีความทุกข์หมดอ่ะแต่ถ้าโยมมีธรรมะพระศาสดาเนี่ยอาตมาก็เห็นมาหลายคนนะก่อนตายในยิ้มล่าเริงมั่นใจมากไปดีแน่นอนเลยเนี่ยท่องปฏิจจะนะฟังซีดีทั้งวันทั้งคืนเลยนะไปเยี่ยมเนี่ยโหยิ้มเข้มแข็งมากเลยผอมเหลือแต่กระดูกนะมะเร็งกินหมดแล้วนะแต่ไม่เสียใจเลยยิ้มนะแล้วผิวพรรณก็ผ่องใสผ่องก่อนตายอีกนะผิวไม่เหมือนคนป่วยไงเพราะนั้นเราเอาไปฝากให้ญาติสาโลหิตเราด้วยใครกำลังใกล้สิ้นชีวิตย้อนกลับไปเมื่อกี้อีกนิดหนึ่งมันยังไปไม่สุดที่บอกว่าพอมีเกิดใช่ไหมมันจะมีเสื่อมใช่ไหมพอมีเสื่อมมันจะมีดับใช่ไหมพอมีดับมันก็คืออนัตตาใช่ไหมทีนี้ถ้าไม่มีเกิดล่ะเสื่อมจะมีไหมถ้าไม่มีเสื่อมดับจะมีไหมถ้าไม่มีดับจะมีอนัตตาไหมเพราะมันอาศัยกันเกิดขึ้นถูกต้องไหมนิพพานมีเสื่อมไหมถ้านิพพานมีเสื่อมจะไปทำไมใช่ไหมนิพพานมีเสื่อมไหมไม่มีนิพพานมีเกิดไหมไม่มีนิพพานมีดับไหมดังนั้นนิพพานเกิดก็ไม่มีใช่ไหมเสื่อมก็ไม่มีใช่ไหมดับก็ไม่มีใช่ไหมแล้วนิพพานมีอนัตตาได้ไหมเพราะว่าเหตุมันไม่มีไงเข้าใจไหมเพราะอนัตตาเกิดจากอะไรเกิดจากดับและเกิดจากเสื่อมพระองค์จึงบอกไงดูพระสูตรว่าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาเห็นนะอนัตตามาจากทุกขังใช่ไหม
ส่วนอีกพระสูตรหนึ่งอนัตตามาจากอะไรมาจากอาพาธอาพาธคือเสื่อมใช่ไหมหรืออนิจจังรูปเป็นอนัตตาถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธแต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธอันนี้โยงอนัตตาเข้ากับอนิจจังคืออาพาธเมื่อกี้โยงอนัตตาเข้ากับทุกขังถูกต้องไหมดังนั้นธรรมคืออนัตตาต้องมาจากอาพาธต้องมาจากทุกขังใช่ไหมปฏิจจสมุปปนธรรมอาศัยการเกิดขึ้นทีนี้ถ้าจะไปให้สุดจริงๆเมื่อสิ่งนี้เป็นอนัตตาแล้วสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นปัญญาจะเกิดขึ้นว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราพระองค์เรียกเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตาพระองค์อุปมาอย่างนี้พระองค์ถามสาวกว่าเธอเห็นคนทำการในอารามเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมก็บอกว่าเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึกเป็นเพราะอะไรพระองค์ก็ถามง่ายๆสาวกก็ตอบง่ายๆเหมือนกันว่าก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราถูกต้องด้วยดังนั้นสาวกกำลังเห็นคนเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาแล้วก็สลายหายไปหมดเหลือขี้เถ้าหมดเกลี้ยงความเป็นกิ่งไม้ไม่มีแล้วใช่ไหมกิ่งไม้มีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปถูกต้องไหมดังนั้นกิ่งไม้ก็มีการเกิดมีเสื่อมมีดับเราผู้สังเกตเห็นสิ่งที่เกิดเสื่อมดับบ่อยๆครั้งเราจะมีปัญญาว่าสิ่งที่เรากำลังสังเกตเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่เราผู้สังเกตเห็นนะพระพุทธเจ้ากำลังให้เราเนี่ยถอยกลับไปเจอตัวเราที่แท้จริงก็เลยบอกให้ดูว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของเธอเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นนะดังนั้นมันไม่ใช่แค่กิ่งไม้แต่มันเป็นรูปของเราตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเมื่อมีใครเห็นสิ่งนี้เกิดดับเกิดดับเกิดดับเรื่อยๆคนนั้นจะรู้เลยว่าเฮ้ยไอ้ที่เราว่าเราเนี่ยไม่ใช่ของเราปัญญาตรงนี้จะเกิดปัญญาตรงนี้แหละพระองค์เรียกว่าปัญญาสัมปทาหรือปัญญาสัมปันโนหรือนิพเพธิกปัญญาปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสกิเลสคือสักกายะความยึดถือว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวเราอันนี้มันจะคลายทันทีเลยดังนั้นทิฏฐิความเห็นว่านี้เป็นเราเนี่ยมันจะหมดไปทิฏฐิที่เห็นว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูปจะหมดไปเวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเวทนามีในตนตนมีในเวทนาจะหมดไปสัญญาเป็นตนตนเป็นสัญญาสัญญามีในตนตนมีในสัญญาหมดสังขารเป็นตนตนเป็นสังขารสังขารมีในตนตนมีในสังขารหมดเห็นว่าวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณหมดเห็นไหมพระองค์บอกแม้กระทั่งวิญญาณไม่ใช่ของเราจิตไม่ใช่ของเรามโนก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เลยแต่วันนี้ปุถุชนก็จะคิดว่าขันธ์ห้าครบเลยเราหมดเลยสุขเราก็บอกสุขเราทุกข์ก็บอกทุกข์เราจำได้ขึ้นมาฉันจำได้ฉันคิดได้จิตของฉันรูปของฉันมีความเป็นตัวเราของเราหมดเลยจริงไหมนี่แหละพระองค์จึงบอกเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสตาแปลว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานี่คือประโยชน์ในสัมปรายะในเวลาถัดไปอีกซึ่งเราไม่ทราบว่าเราจะตายเมื่อไหร่มีใครอยากจะซักถามอะไรไหมนะได้ความรู้กันมาพอสมควร
ก็อยากกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ครับการที่เกิดมาเป็นมนุษย์มันแสนยากลำบากนะครับตอนนี้ท่านพระอาจารย์บอกว่าพระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าบอกผู้ที่จะกลับมาเกิดได้เนี่ยเพียงเป็นเศษดินติดปลายเล็บมาเท่านั้นเองนะครับแต่ทีนี้ในความคิดของผมว่ามันย้อนแย้งกับปัจจุบันนี้ก็คือว่ามนุษย์ในโลกนี้มันเกิดขึ้นมาทุกวันก่อนพุทธกาลเนี่ย2,000 กว่าปีแล้วแต่ทีนี้มาปัจจุบันเนี่ยมัน 3,000 ถึง 4,000 ล้านละก็เลยอยากจะทราบว่าผู้ที่กลับมาเกิดเนี่ยมาจากเทวดาใช่ไหมฮะหรือว่าถ้าไม่ใช่เทวดาที่กลับมาเกิดแล้วมาจากภพภูมิไหนทำไมมากขึ้นทุกวันครับอยากจะกราบนมัสการถามครับผมจริงๆอ่ะมันไม่มากหรอกแต่เพราะเราเนี่ยดูไม่ครบไงสัตว์ในทะเลเนี่ยมากกว่ามนุษย์ไหมมากกว่าเยอะเลยพระเจ้าบอกขนาดไหนรู้ไหมถ้าเอาต้นไม้ทั้งโลกนะมาทำเป็นไม้เสียบสัตว์ในทะเลนะต้นไม้ทั้งโลกหมดก่อนสัตว์ในทะเลยังไม่หมดมดปลวกไงมันมีจิตมโนวิญญาณไหมมีพวกนี้มันเป็นสัตว์เดรัจฉานแค่มดปลวกรังหนึ่งในประเทศไทยก็หรือในวัดหนึ่งก็มากกว่าคนในโลกทั้งหมดเลยมันมหาศาลมันเวียนเกิดเวียนตายกันเนี่ยและพระองค์ก็บอก3 คติข้างล่างเนี่ยหลุดมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดาแค่เศษดินปลายเล็บแต่โยมทราบถึงปริมาณของนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยไหมแค่เดรัจฉานอย่างเดียวใช่ไหมมดปลวกนี่ก็นับไม่ไหวแล้วใช่ไหมนั่นน่ะปริมาณมันแทบจะอนันต์เลยอ่ะแล้ว 7,000 ล้านคนในโลกเนี่ยมันเศษเสี้ยวของสัตว์โลกทุกคติทุกภพเลยมันมากมายมากดังนั้นมันเปอร์เซ็นต์นิดเดียวเท่านั้นเองจึงเป็นฐานะที่เป็นไปได้ง่ายๆเลยเพราะถ้าเรามองถึงภาพรวมของสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏทั้งหมดเป็นอย่างนี้ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับผมนมัสการพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะโยมมีคำถามค่ะเชิญว่าพวกที่ฟังธรรมไม่รู้เรื่องเป็นคนแบบไหนเจ้าค่ะฟังธรรมไม่รู้เรื่องไปดูเป็นคนแบบชนิดแบบไหนเจ้าค่ะเหตุในการฟังธรรมไม่รู้เรื่อง5 ประการซึ่งมีหลายนัยยะเป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบนี้1คืออะไรสนใจแต่คำพูดเขาจะพูดตกพูดลนนะเคยไปเทศให้อาจารย์ภาษาไทยฟังแม่ท่านพูดไม่ชัดอันนี้ไม่ถูกคำนี้ไม่ใช้ไม่ได้นะเขาจะคอยสนใจแต่คำพูดสนใจแต่ผู้พูดผู้พูดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้วิเคราะห์วิจารณ์ใหญ่เลยนะไอ้นี่ฟังไม่รู้เรื่องอีกนะอันที่3สนใจแต่ตัวเองไม่สนใจว่าที่พูดนะพูดอะไรเพราะไปสนใจแต่ตัวเองอันต่อมามีจิตฟุ้งซ่านไม่มีจิตตั้งมั่นฟังธรรมเหมือนนักเรียนในห้องเวลาครูสอนก็ใจไปอยู่ที่ห้างที่โรงหนังที่ตลาดที่ไหนตอนไหนเรียนไม่รู้เรื่องหรอกนะข้อสุดท้ายทำในใจไม่แยบคายไปดูนัยยะอื่นสนใจแต่คำพูดสนใจแต่ผู้พูดสนใจแต่ตัวเองเป็นคนโง่เง่าเงอะงะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหรือเปล่านะอันสุดท้ายมัวแต่สำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้ฉันรู้หมดแล้วที่พูดมาเนี่ยแต่จริงๆไม่รู้หรอกนะก็เลยไม่รู้เรื่องไปดูนัยยะอื่นภิกขุทั้งหลายบุคคลประกอบอยู่ด้วยเหตุ5อย่างแม้ฟังธรรมอยู่ก็ไม่อาจจะก้าวลงสู่นิยามคือความถูกต้องในกุศลธรรมทั้งหลายเหตุ5อย่างอะไรเล่า5อย่างคือเป็นคนลบหลู่ฟังธรรมมาฟังเนี่ยไม่ได้มาด้วยศรัทธาแต่มาเตรียมเงื้อเลยฟาดมันจะผิดเมื่อไหร่นะใช่ไหมจิตมากไปด้วยความลบหลู่แข่งดีฟังธรรมฟังไปก็นี่ไม่ใช่ไอ้นนท์นะมันเป็นอย่างนี้เรามีความรู้มากกว่านะคอยจ้องจับความผิดพลาดในผู้แสดงธรรมด้วยจิตมุ่งร้ายแข็งกระด้างบางคนดู YouTube เอาไว้จับผิด
น่าใช่ไหมไอ้ผิดตรงนั้นแล้วตรงนี้แล้วเนี่ยพวกนี้เข้าใจธรรมะไม่ได้อันต่อมาเป็นคนโง่เง่าเงอะงะต่อมามัวสำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้นี่ก็อีกนัยยะหนึ่งเห็นไหมพวกนี้ฟังธรรมไม่รู้เรื่องแต่พวกที่ฟังธรรมก็มีอีกแบบนะเป็นพวกหม้อคว่ำไอ้พวกนี้ใส่น้ำเข้าไปหายหมดเลยนะธรรมะไม่เข้า ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้นะอีกพวกหนึ่งหม้อหงายสาดน้ำเข้าไปนี่เข้าหมดพวกนี้ฟังแล้วโอ้โหเข้ามีจิตตั้งมั่นสมาธิดีอีกพวกหนึ่งเหมือนเมล็ดถั่วงาที่วางบนตักพอลุกขึ้นจากอาสนะฟังธรรมก็ล่วงกล่าวตอนนั่งฟังเนี่ยจำได้ดีหมดเลยนะแต่พอเลิกปุ๊บหมดเลยนะไอ้ที่ฟังธรรมมาไม่รู้เรื่องนี่ผู้จะเปรียบเหมือนถั่วงาพอลุกขึ้นก็ล่วงกล่าวเอาแค่นี้ก่อนประมาณนี้ข้างหลังที่ว่าจะถามเชิญเนาะกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมขอกราบเรียนถามครับผมว่าอุปติลาภิการนี้สังโยชนานี้กับภาวะปฏิลาภิการนี้สังโยชนานี้สังโยชน์เบื้องสูงใช่ไหมครับถูกต้องเลยพระองค์จะแบ่งอย่างนี้สังโยชน์10เนี่ยนะสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสกามราคะพยาบาทนี่อันนี้จะเรียกว่าโอรัมภาคียสังโยชน์เป็นก้อน5เบื้องต่ำส่วนก้อน5เบื้องสูงคือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาอันนี้ก้อน5เบื้องสูงจาก10เนี่ยจะแบ่งเป็น2ก้อนหลักๆแล้วพระเจ้าเนี่ยจะแบ่ง10เนี่ยเหลือเป็น3ก้อน5เบื้องต่ำจะจัดเป็น1ข้อบางคนเนี่ยเขาละก้อน5เบื้องต่ำได้เลยฟึบเขาได้1ข้อละก้อน5เบื้องสูงเนี่ยพระองค์จะยุบเหลือ2ข้อจะไม่พูดรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาละจะพูดอย่างที่โยมคนเมื่อกี้ก็พูดว่าอุปติลาภิการนิสัญโยชนานี้กับภวะปฏิลาภิการนิสัญโยชนานี้แปลว่าอะไรอุปติแปลว่าเกิดคืออุบัตินั่นเองปฏิลาภาแปลว่าการได้สัญโยชนานี้แปลว่าเครื่องผูกการเกิดที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกภาวะล่ะภาวะปฏิลาภิการนิสัญโยชนานี้แปลว่าภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกเขากำลังได้การเกิดกับได้ภพการเกิดคืออะไรเมล็ดพืชปลิวตกลงบนผืนนามีที่ตั้งอันนี้เรียกภพเมล็ดพืชเมื่อตั้งแล้วงอกอันนี้เรียกชาติมีที่ตั้งคือภพงอกคือชาตินะดังนั้นเวลาเรากำลังรู้ลมหายใจเนี่ยเสร็จแล้วเราหลุดไปคิดปั๊บเนี่ยนี่ภพคิดต่อเนี่ยคือชาติเห็นนะหลุดไปคิดคือภพคิดต่อคือชาติแค่นั้นเองแต่กลับมาเป็นภพไหมเป็นเหมือนกันกลับมาลมหายใจก็เป็นภพแต่เป็นภพที่พระเจ้าบอกให้อยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าที่ตั้งเนี่ยมันมี4คือตั้งในรูปในเวทนาสัญญาสังขารเอาจิตมาตั้งในรูปแล้วทิ้ง3ขันธ์ที่เป็นนามธรรมที่เหลือให้เร็วที่สุดเพื่อฝึกนิสัยการละนันทิการละนันทิคือละฉันทราคะละอุปทานละสังโยชน์ละอนุสัยถูกต้องไหมนี่เพื่อฝึกละเครื่องผูกสัตว์ให้ยึดติดอยู่กับภพดังนั้นเราจะละความพอใจที่อยากจะไปคิดเราจะไม่อยากคิดแต่เวลาเราฝืนจะไม่คิดเนี่ยฝืนไหมฝืนเราเลยรู้สึกอึดอัดที่จะไม่คิดแต่พอปล่อยให้คิดเนี่ยโหสบายโล่งเลยได้คิดแต่การคิดทุกครั้งเป็นภพคิดต่อเป็นชาติจบด้วยชรามรณะนี่เห็นนะดังนั้นสังโยชน์เบื้องสูงพระองค์จึงแบ่งเป็น2ตัวการได้มาซึ่งภพและได้มาซึ่งการเกิดดังนั้นเราจึงต้องทิ้งความคิดอยู่เรื่อยๆแต่เราทำงานจะทำยังไงเพราะเราทำงานยังต้องคิดจึงต้องแบ่งความคิดเป็น2ก้อนพระผู้มีพระภาคจึงบอกพระองค์แบ่งวิตกเป็น2กลุ่มกุศลกับกลุ่มอกุศลวิตกที่เป็นอกุศลคือกามวิตกพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตก
วิตกที่เป็นกุศลคือเนกขัมมะวิตกอัพยาปาทวิตกและอวิหิงสาวิตกที่เราเรียกฉันไปเนกขัมมะเนี่ยก็คือฉันกำลังหลีกออกจากก้อนกามภพดังนั้นคนที่ทำเนกขัมมะคือคนที่ไปทำสมาธิระดับรูปสัญญากับอรูปสัญญารูปสัญญามีสี่คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอรูปสัญญามีสี่คืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิญจัญญายตนะเนวสัญญาณสัญญายตนะทั้งรูปสัญญาสี่อรูปสัญญาสี่ถูกเรียกว่าเนกขัมมะคือหลีกออกจากก้อนห้าตัวนี้ซึ่งก้อนห้าตัวนี้คือกามภพกามภพจะถูกแบ่งเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดากามภพเทวดาจะมีสามภพเลยคือเทวดากามภพเทวดารูปภพเทวดาอรูปภพเทวดารูปภพอรูปภพต้องทำสมาธิได้ถึงจะไปได้ส่วนเทวดากามภพทำสองอย่างคือทานและศีลต้องมีประมาณยิ่งเป็นขั้นต่ำศีลต้องมีประมาณยิ่งทานมีประมาณยิ่งแต่อาจไม่ต้องทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยก็ได้มาเทวดากามภพแต่คือตายแล้วก็ต้องไปเกิดในนรกกับในฌานเปรตวิสัยอีกไม่จบดังนั้นการที่เราจะทำบุญทำทานไปแล้วหวังไปเป็นเทวดามันจึงไม่จบเพราะตายจากเทวดาต้องไปนรกต่อและไปในปริมาณมากเท่ากับดินในมหาปฐพีดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าการที่เราประพฤติพรหมจรรย์เพื่อหวังไปเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ที่เศร้าหมองเป็นความขาดความทะลุความด่างความพร้อยของพรหมจรรย์เป็นการประพฤติพรหมจรรย์ของคนพาลไม่ใช่บัณฑิตดังนั้นเราต้องประพฤติพรหมจรรย์เพื่อการหลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายแต่ส่วนจะไปเป็นเทวดาเพราะว่าเราละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้จึงต้องไปเกิดในเทวดาชั้นสุทวะนั้นก็แล้วแต่เป้าหมายของเราคือปรินิพพานปรินิพพานเอาไปทำไมเอาก็เพื่อไม่ต้องตายอีกเพราะถ้าไม่เอานิพพานต้องตายอีกแล้วถ้าต้องตายอีกเกิดเป็นเฉพาะมนุษย์เทวดาก็ยังพอไหวแต่มนุษย์ก็เกิดยากนานๆทีพระเจ้าเกิดองค์หนึ่งถึงจะได้สักทีหนึ่งเทวดาก็ต้องนานแต่สามคติที่เราจะต้องได้อยู่เสมอคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนี่มันจึงไม่คุ้มในการที่จะต้องมาเกิดอีกดังนั้นนี่คือภาพรวมที่เราต้องเห็นแล้วเราถึงจะเกลียดการต้องมาเกิดอีกถึงจะอยากที่จะไม่เกิดต้องไม่เกิดและต้องรู้ให้ชัวร์ว่าถ้าเกิดต้องได้เจ็บต้องได้แก่ต้องได้ตายมันจะมาเป็นแพ็กเกจมันจะมาพ่วงกันโยมจะมาเกิดแล้ววุบตายเลยโดยไม่เจ็บเลยเนี่ยคงจะหายากมันจะมาเป็นชุดเลยล่ะครับพอเข้าใจไหมดังนั้นอริยบุคคลเป็นไฟบังคับที่โยมต้องทำแล้วในการประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราต้องละตัวไหนก่อนครับ ต้องไปทำลายตัวไหนก่อนระหว่างภาวะปฏิลาภิการนี้กับอุปติลาภิการนี้เราต้องไปทำลายตัวไหนก่อนทำลายตัวไหนก่อนทำลายตัวที่ทำลายทันอย่างสมมุติว่าวันเนี้ยโยมอยากทำลายภาวะปฏิลาภิการนี้ได้พบมาฉันจะดับมันเลยแต่เป็นไงนั่งรู้ลมหายใจหลุดปุ๊บยังไม่รู้เลยว่าหลุดคิดไปยาวไป10 นาทีแล้วเพิ่งรู้แล้วจะไปทำลายภาวะได้ไหมไม่ได้ไม่ทันไงความสามารถตัวเองไม่ถึงไงพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องความสามารถเราไม่ถึงก็ทำลายแค่อุปติอย่างนี้พอเข้าใจไหมพอเข้าใจครับแล้วขอคำแนะนำอีก1 ข้อครับคือมีกำลังในการทำให้จิตมันนิ่งได้เร็วแต่คือมันก็หลุดบ่อยมากแล้วควรจะทำยังไงต่อไปครับมองว่ามันเป็นธรรมดาจิตไม่ใช่ของเราเบื่อไหมล่ะฝนตกทำยังไงดีครับฝนมันตกเรื่อยๆก็กางร่มสิทำยังไงดีครับจิตมันเกิดดับเรื่อยๆมันไม่ยอมเป็นไปตามอำนาจของผมเนี่ยก็มีปัญญาสิเห็นว่ามันไม่ใช่ของเราใช่ไหมพอเรารู้ว่ามันไม่ใช่ของเราเราก็ไม่รำคาญมันไงมันจะไปเกิดอกุศลมันจะไปเปลี่ยนแปลงมันจะไปเป็นอะไรก็ดูนะมันตลกดีมันก็เป็นของมันเราเห็นแดดออกฝนตกยังไม่เห็นบ่นเลยใช่ไหมถ้าบ่นแสดงไม่รู้จักธรรมชาติตามความเป็นจริงใช่ไหมมันจะเป็นของมันอยู่อย่างนั้น
การที่มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเนี่ยแล้วโยมมีปัญญาอย่างเนี้ยเรียกว่าโยมเห็นตถาตามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นอวิตตถาตาจะไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นและมันเป็นอนัญญตถาตาคือมันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่นและมันจะเป็นอิทัปปัจจยตาคือเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนี่มันเป็นเช่นนั้นเองนะครับขอบพระคุณครับผมครับขออนุญาตญาติธรรมนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราก็เกินกำหนดการมาพอสมควรนะครับพอดีเราจะถามสดเนี่ยขออนุญาตหยุดไว้ตรงนี้ก่อนขออนุญาตถามทางกระดาษด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านที่ไม่กล้าถามสดก็เขียนทางกระดาษมาขออนุญาตถาม1คำถามข้าพเจ้าครับถามว่าการจัดงานศพตามแบบพุทธวจนะทำอย่างไรครับผมก็มีให้ทำดูเป็นตัวอย่างเยอะแยะเลยลองไปดู YouTube เก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยปี2 ปีนี้ก็ทำกันเยอะแยะก็คือหลักๆเนี่ยพระองค์บอกว่าเวลาคนมาประชุมกันเนี่ยพระองค์ให้ทำกิจ2 อย่างคือ 1. นั่งนิ่งอย่างอริยะ 2. กล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวดังนั้นเวลาคนตายแล้วญาติรู้ครบหรือยังล่ะถ้ายังไม่ครบก็รอแจ้งญาติให้ครบระหว่างครบเนี่ยญาติอาจจะอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดก็รอ2 วัน 3 วันญาติครบรับทราบระหว่างนั้นญาติมานั่งทำอะไรนั่งฟังธรรมไปสินั่งสมาธิสาธยายปฏิจจสมุปบาทให้ญาติได้สดับในคำตถาคตถูกต้องไหมแล้วสมมุติว่าถ้าญาติเราได้อานิสงส์จากการฟังสุตตะผิวพรรณผ่องใสเราควรจะสรรเสริญพระองค์ไหมควรจะสรรเสริญเราก็นำบทสรรเสริญพระผู้มีพระภาคมาสรรเสริญเราก็นำภคุณสูตรมาสาธยายให้คนได้ทราบเราก็เอาปฏิจจสมุปบาทมาสาธยายให้คนได้ทราบนำพระสูตรที่เป็นหลักๆเด่นๆสำคัญแล้วก็บอกครั้งเนี้ยก็เพื่อสรรเสริญพระคุณของพระผู้มีพระภาคต้องการให้คนได้สดับในคำของพระศาสดาแท้ๆ 2. พาเขานั่งสมาธินั่งนิ่งอย่างอริยะกล่าวธรรม2 อย่างแค่นี้ไม่มีอะไรละเสร็จแล้วศพจะจัดการอย่างไรในครั้งพุทธกาลใช้การเผาใช้การเผาเสร็จแล้วกระดูกขี้เถ้าเหลือจะทำยังไงก็ได้ตามสะดวกลอยไปในกระแสลมอันพัดจัดลอยไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากในครั้งพุทธกาลก็โปรยขี้เถ้าไปในกระแสลมหรือกระแสน้ำดังนั้นอยากจะไปลอยอังคารที่เราเรียกก็ตามสะดวกถ้าเราคิดว่าการได้มารวมกันในครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายให้ได้ธรรมะระหว่างที่ไปลอยอังคารเราก็เอาพระสูตรมาอ่านพาคนให้มีธรรมะให้ได้เห็นสัจธรรมความเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อพระธรรมคำสอนของพระศาสดาให้คนที่มาเนี่ยได้ประโยชน์นั่นแหละมันคือความถูกต้องเข้าใจไหมแต่นั้นมันไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์แบบเป็นพิธีการเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพิธีกรรมอีกเราก็เอาหลักของพระสูตรที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นี่แหละมาเป็นหลักเกณฑ์ดังนั้นพิธีอาจจะไม่เหมือนกันบ้างล้ำเหลื่อมกันบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรคือ 1. ได้นั่งนิ่งอย่างอริยะทำสมาธิ5 นาที10 นาทีแล้วแต่สบายๆ 2-3 นาทีก็ได้ที่พระองค์ขอก็แค่ลัดนิ้วมืองอเข้ามาก็สั้นไม่กี่วินาทีเองอันที่ 2กล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวชวนกันสาธยายปฏิจจสมุปบาทกล่าวธรรมะของพระศาสดาเปิดซีดีให้เขาฟังที่เป็นพุทธวจนะสำเร็จประโยชน์ละแล้วก็เผาแค่นั้นเองเนาะขอกราบขอบพระคุณครับขออนุญาตนะครับการเรื่องในธรรมคำสอนพระเจ้าเนี่ยไม่อิ่มไม่พอจริงนะครับแต่เนื่องจากว่าจำกัดด้วยเวลานะครับผมขออนุญาตอ่านคำถามเป็นคำถามสุดท้ายนะครับถามมาว่าการทำบุญเพื่ออุทิศให้กับญาติผู้ล่วงลับควรปฏิบัติอย่างไรครับผมพระองค์ตรัสเรื่องของการทำบุญให้กับญาติสาโลหิตที่ล่วงลับพระองค์บอกว่าให้กระทำทักขินาคืออะไรคือการถวายทานในอริยบุคคลผู้ประพฤติตรงคงที่ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือให้ทานทำทานถวาย
ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ทักขินาเขตบุญเนี่ยพระองค์แบ่งเป็นอะไรพระองค์บอกว่าในเขตบุญนี้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีถามพระศาสดาบอกว่าในโลกนี้ทักขินายบุคคลมีกี่จำพวกและควรให้ทานในเขตไหนพระผู้มีพระภาคบอกดูก่อนข้าพดีในโลกมีทักขินายบุคคลสองจำพวกคือพระเสขะหนึ่งพระอเสขะหนึ่งทักขินาแปลว่าการให้บุคคลผู้ควรให้ควรทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมคนลุกลับกราบไหว้ก็คือเสขะอเสขะสี่คู่แปดบุรุษตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์อันที่สองข้าพดีทักขินายบุคคลสองจำพวกนี้แหละและควรให้ทานในเขตนี้อีกพระสูตรหนึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลถามพระศาสดาว่าให้ทานจะให้ที่ไหนพระองค์บอกว่าศรัทธาที่ไหนให้ที่นั่นแล้วให้ที่ไหนได้ผลมากล่ะก็มีศีลไหมล่ะเนี่ยถ้าผู้รับมีศีลดีก็ได้มากแล้วก็แบ่งการให้จำเพาะบุคคลเนี่ยเป็น14บุคคลตั้งแต่พระอรหันต์ลงมาจนถึงสัตว์เดรัจฉานให้กับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยได้100เท่าโยมเลี้ยงหมูหมากาไก่เนี่ยโยมได้บุญจากทานเนี่ย100เท่าถ้าโยมเรียกเอามาเทกระจาดแจกทานกันเช็คไหมว่าคนมารับทานมีศีลหรือไม่มีบ้างไม่มีบ้างแจกแบบเนี้ยถั่วเลยเนี่ยได้1,000เท่าคือแจกกับปุถุชนที่ทุศีลแจกกับปุถุชนที่มีศีลได้100,000เท่าแจกกับบุคคลที่ปราศจากกามได้100,000 โกฏเท่าให้ทานกับอริยะนับประมาณไม่ได้เหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรไม่อาจนับประมาณได้ว่ากี่อาละหกะกี่อาละหกะอาละหกะเป็นหน่วยนับในครั้งพุทธกาลก็เหมือนไม่อาจนับได้ว่ากี่ลิตรน้ำในมหาสมุทรมันเยอะมากส่วนถ้าต้องการได้ปาติปุคลิกเนี่ยไล่มาจนถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหมให้ทานแบบเจาะจงในบุคคลแต่สูงกว่านั้นเนี่ยก็คือให้ทานในสงฆ์ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ก็จะมีตั้งแต่ให้ทานในภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้ทานในภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์ที่พระเจ้าปรินิพพานแล้วให้ทานในภิกขุสงฆ์ให้ทานในภิกขุณีสงฆ์พระเดียงภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์ว่าเนี่ยขอได้โปรดส่งมอบภิกขุจำนวน1รูป2รูป3รูปเท่านั้นเท่านี้มาเป็นผู้รับทานกล่าวบอกต่อสงฆ์อันนี้ก็จัดเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ซึ่งมีอานิสงส์มากกว่าปาติปุคลิทั้ง14ทั้งหมดแต่ถึงแม้จะมากว่าเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ก็ยังไม่พ้นนรกต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่ทุกครั้งที่มีการให้ทานไม่ว่าจะในบุคคลหรือในสงฆ์ก็ตามโยมได้มากแล้วก็จริงแต่ต้องไปเกิดในอบายอีกก็ไม่คุ้มดังนั้นการทำของเราต้องทำแล้วจบไงมาจบที่การวางจิตของเราว่าไม่หวงแหนให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยากสมัยพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยพระองค์จะให้แต่ของที่พระองค์ชอบอันนี้พระองค์ชอบอันนี้เอาไปสังเกตดูว่าเวลาเราให้ของใครเนี่ยเราให้ของที่เราชอบไหมไม่ง่ายใช่ไหมอันนี้ไม่ชอบเองเอาไปเลยอย่างเงี้ยไอ้ที่ชอบเราเอาไว้ใช้ไอ้ที่ชอบเราเอาไว้กินใช่ไหมไอ้ที่ชอบจะให้คนอื่นกินเนี่ยโอ้ยากดังนั้นเทคนิคในการละความตระหนี่พระองค์จึงบอกว่าแบ่งของที่จะบริโภคเนี่ยก่อนบริโภคให้ทานก่อนบริโภคดังนั้นก่อนที่เราจะกินเนี่ยแบ่งอาหารเพื่อให้ทานเป็นการกำจัดความตระหนี่แล้วเราจะเห็นว่าอันนี้ไม่อยากแบ่งอันนี้อยากเก็บอันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้แบ่งน้อยอันนี้แบ่งมากเราจะเห็นความตระหนี่ขึ้นมาทันทีเลยลองไปฝึกดูนะอันนี้มันอยู่ในหนังสือเรื่องการให้ทานบุญกิริยาเรื่องของทานนี่หนังสือทั้งหมดนี้สามารถโหลดในแอปพลิเคชันได้ในแอปพลิเคชันมีหมดหนังสือเรื่องทานพระองค์บอกว่าอย่างไรบอกว่าภิกขุทั้งหลายถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ไซ
หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อนก็จะไม่พึงบริโภคเห็นนะถ้าเรายังไม่ให้ทานเนี่ยเราจะไม่กินเห็นนะโยมลองตั้งไว้เลยอันหนึ่งมนทินคือความตระหนี่จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้นแม้คำข้าวคือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้นจะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตามถ้าปฏิฆาหกแปลว่าผู้รับทานของพวกเขายังมีอยู่หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้แบ่งคำข้าวคำสุดท้ายแม้นั้นก็จะไม่บริโภคเพราะนั้นเขาจะแม้คำข้าวจะเหลืออยู่คำสุดท้ายเนี่ยเขาจะแบ่งนิดนึงก่อนถ้ายังเห็นผู้รับทานยังมีอยู่แต่เราก็ได้กินแต่เราจะขอแบ่งนิดนึงนะภิกขุทั้งหลายแต่เพราะสัตว์ทั้งหลายไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภคอันหนึ่งมนทินคือความตระหนี่จึงยังครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้นเห็นนะทีนี้ทานอะไรที่เลิศที่สุดโยมลองดูว่าพระสูตรที่เป็นไฮไลท์เนี่ยเด็ดๆเนี่ยเราจะใส่ไว้ที่หน้าปกเวลาโยมมีหนังสือโยมอ่านหน้าปกก่อนเลยจะได้พระสูตรเด็ดๆไปพระองค์บอกว่าบุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลังให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะถ้าเราให้ผ้าเนี่ยวรรณะเราผิวพรรณผ่องใสวรรณะดีวรรณะงามถ้าเราให้อาหารเนี่ยชื่อว่าให้กำลังเราเป็นผู้มีกำลังให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุขให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุและผู้ที่ให้ที่พักพาอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างใครให้ที่พักนี่ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมะชื่อว่าให้อมตะความไม่ตายแล้วทานที่เลิศคืออะไรที่สุดแล้วคือธรรมทานพระผู้มีพระภาคบอกว่าภิกขุทั้งหลายทานสองอย่างเหล่านี้มีอยู่คืออามิสทานและธรรมทานภิกขุทั้งหลายบรรดาทานสองอย่างเหล่านี้ธรรมทานเป็นเลิศภิกขุทั้งหลายธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลายคำที่ว่าการให้ทานชนะการให้ทั้งปวงในนี้รู้สึกว่าที่เช็คดูจะเป็นคำแต่งใหม่ที่เป็นพุทธวจนะก็คือธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลายนะนี่อยู่ในนี้คำถามก็คงจะหมดนะถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปศึกษาดูในเว็บไซต์ใน YouTube ในแอปพลิเคชันมีแอปพลิเคชันอีติปิฎกะแอปพลิเคชันพุทธวจนะดูถ่ายทอดสดได้มีหนังสือทุกเล่มมีซีดีต่างๆแล้วก็โหลดสถานีวิทยุไปด้วยเป็นสถานีวิทยุวัดนาป่าพงจิ้มไปหนึ่งทีปั้งก็จะเข้าสถานีวิทยุฉุกเฉินคือปฏิจจสมุปบาทสลับกับอนาปาจะขึ้นมาเอาไว้เผื่อว่าญาติสาโลหิตของเราเผื่อใครใกล้ตายเราคิดอะไรไม่ออกก็กดมือถือเราเลยจิ้มปั้งเข้าไปฟังไปก่อนเลยปฏิจจนะอย่างอื่นยังไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมให้เขาฟังไปก่อนอาจารย์ให้โอวาทครับผมสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่วันนี้ได้สร้างกำลังความเป็นโสดาบันสองอย่างสำเร็จไปแล้วคือหนึ่งกำลังที่อยากจะมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่นี้จัดเป็นกำลังของโสดาบันข้อที่หนึ่งกำลังของโสดาบันข้อที่สองคือมีความสามารถมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอัตถะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรมคือมีกำลังที่จะเข้าใจธรรมะซึ่งเป็นคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ก็สองข้อนี้คิดว่าพวกเราคงจะได้กำลังสองตัวนี้ไปและได้สละเวลากันมาในครั้งนี้นะก็มากระทำกิจอันเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจอันเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นและได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบัน
สำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญท่านก็ให้ดูตัวและดูไปของเราเองปรากฏขึ้นมาตลอดนั่นเรียกว่าสมุทัยถ้าทำก็จะเห็นตามทุกอย่างระบบเนี่ยเป็นระบบที่มีคือเรียกว่าอุปนะเกิดปัญญาไม่ว่าจะเป็นต้นไม้พอไปถึงตั้งอยู่มีอันใหม่เกิดปรากฏมีเกิดปรากฏมาให้เราตลอดพระศาสดาเห็นสมุทัยเรื่อยๆที่ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆทิฏฐิอัดศูนย์จะหมดไปที่เราเคยมีความเห็นว่ามันไม่มีแล้วล่ะจบกันจะหมดไปเพราะว่าตดให้เห็นอยู่ตลอดเวลาและสรรพสิ่งที่พระองค์ก็ให้เข้าไปเกิดแล้วไม่แปลเปลี่ยนเนี่ยมีปรากฏว่าไม่มีสิ่งที่แปลเปลี่ยนเนี่ยการแปลเปลี่ยนมันคืออะไรคือความดับความหมดไปสิ่งที่ทุกอย่างรูปธรรมนามธรรมมันทำความจริงตรงนี้มาตรฐานอันเดียวที่เหมือนดังนั้นพระศาสดาก็ไล่เหตุใดความเกิดหรือเหตุใดพระจึงมีพิจารณาไปเนี่ยสิ่งที่หรือมันแตกสลายว่าเห็นสาวต่อไปอีกว่ามันมีขึ้นเพราะอะไรมันก็มีเพราะว่ามีการเกิดนะแล้วเกิดนั้นก็สาวต่อไปอีกเกิดมันมีเพราะมันให้มันเกิดอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมันได้อย่างไรอารมณ์ต้องมีขึ้นมาก่อนถึงมีการผูกติดกับมันต้องเป็นลำดับอย่างนี้อารมณ์มันมีขึ้นเพราะอะไรพระองค์ก็ขึ้นไปอีกมีเพราะอะไรมันเกิดปฏิจจสมุปบาทโทเลยขึ้นไปเพราะอะไรมีอะไรจึงเกิดเพราะอะไรมีก็คือเพราะชาติมีอะไรมีชาติเพราะมีภพเกิดเมล็ดที่ตั้งบนผืนนาถ้าผืนนามีไปตั้งเมล็ดพืชจะงอกมีเมล็ดพืชให้เมล็ดพืชตั้งและมีน้ำไปลดอาโปน้ำทิราโคไปจึงเป็นเมล็ดพืชที่ประกอบซึ่งเมล็ดทรงแทนด้วยวิญญาณอังสาหารังวิญญาณนาและก็น้ำญาณสี่ฉันทราโคความราโคนันทิรากันได้หมดเลยเป็นวิญญาณที่มีองค์ประกอบไม่มีองค์ประกอบไม่มีผืนนาไม่พืชก็งอกไม่ได้เมล็ดพืชปุ๊บมีให้ตั้งมีน้ำไปลดเมล็ดพืชงอกขึ้นมาได้น้ำเนี่ยยังก็ตรงหรือว่าเอาน้ำไปพืชมันชุ่มพอเมล็ดพืชมันชุ่มเนี่ยฐานะเป็นอย่างต้องอาศัยเพียงแต่เมล็ดนาคือมีที่ตั้งยางในพืชคือเมล็ดพืชก็งอกได้แต่ความสดนั้นนั่นแหละก่อนนั้นคือซึ่งเปรียบเหมือนที่ราโคนันทิเพลินและพอใจนี่ก็เลยเรียกว่าเป็นภพเราจะเกิดใหม่หรือไม่เกิดก็ตรวจดูเลยตรวจดูในใจเป็นตัวเราเนี่ยมีกี่ใจสุขทุกข์เป็นความจำได้หมายรู้ฐานความคิดปรุงแต่งเป็นความเป็นเรามี5องค์ประกอบและไอ้5องค์ประกอบเนี่ยมันทำงานวิญญาณเนี่ยมันไปตั้งในพระเจ้าจึงบอกว่ารู้เลยไปจาก4ธาตุนี้หรอกว่าลองเอาวิญญาณสักพังมันไปคิดอดีตอนาคตมันนะจากนั้นก็กลับมากายสลับไปสลับมาอยู่ใน4ธาตุเรานั่งสมาธิเพื่อมันจะรู้อยู่แค่4ธาตุพระองค์จึงเรียก4ธาตุนี้ว่าจัตตัสโสวิญญาณัตถิติโยจัตตัสโสคือจัตตาโลนะ4
วิญญาณแล้วก็ทิฏฐินะจัตตโสวิญญาณทิฏฐิโย4วิญญาณที่ตั้งวิญญาณจะตั้งอยู่แค่4ที่นี้เพื่อให้เราตรวจว่าเราจะมีการเกิดใหม่จริงไหมแต่ตอนนี้รูปกายยังไม่ตายการเกิดใหม่โดยนามธรรมมันก็เกิดดับแล้วมันก็กลับมาที่รูปเพราะรูปยังไม่แตกทำลายแต่ทีนี้ถ้ารูปถึงเวลาที่มันแตกทำลายเนี่ยปุ๊บเนี่ยถามว่าอุปทานความยึดมั่นในสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันยังอยู่ไหมมันยังอยู่แล้วมันไม่ได้แยกคือมันไม่ได้เป็นอันเดียวไปกับรูปมันต่างคนต่างอยู่สัตตานังผู้ยึดติดเนี่ยมันก็ยึดจิตมโนวิญญาณมันก็ยึดรูปมันก็ยึดเวทนายึดสัญญายึดสังขารมันยึดหมดต่างคนต่างเกิดพังเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายของมันไปตามภาษาวิญญาณเองก็เกิดแก่ตายเกิดดับรวดเร็วอยู่ตลอดแต่ในขณะที่รูปพังไปเนี่ยอุปทานความยึดมั่นใน4ธรรมชาติที่เหลือเนี่ยไม่ได้ถูกถอดถอนไปด้วยเนี่ยดูง่ายๆอย่างเวลาเราหลับเนี่ยร่างกายเราก็ควบคุมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มันหมดสภาพมันหลับไปแล้วแต่ใจเรายังมีความยึดในใจอยู่ไหมมีแล้วใจเราก็ไปคิดปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ฝันไปนะเป็นจริงเป็นจังเลยก็เป็นเหมือนเราจริงๆเพราะก็เป็นเราไปคิดปรุงแต่งนั่นแหละดังนั้นเวลารูปมันพังหรือรูปมันหลับเนี่ยนะหรือเราถูกวางยาสลบก็ตามเราก็ยังปรุงแต่งนะคิดนั่นโน่นนี่เยอะแยะเลยสิ่งเนี้ยมันแสดงถึงความเป็นเราด้วยดังนั้นเวลารูปแตกทำลายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอุปทานความยึดมั่นในนามธรรมเหล่านี้มันหมดไปพร้อมกับรูปมันไม่หมดไงเมื่อมันไม่หมดเนี่ยพระองค์ก็มาศึกษาต่อว่าเวลามันไม่หมดเนี่ยยังไงล่ะนามธรรมมันก็เป็นที่ตั้งของวิญญาณด้วยเหมือนกันดังนั้นเวลาวิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยในเวทนาสัญญาสังขารธาตุใดธาตุหนึ่งผลของวิญญาณผลของตัวตนของสัตตานังผู้นั้นก็จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นเช่นว่ามันไปตั้งในอารมณ์พยาบาทเราก็เป็นยักษ์เป็นมารขึ้นมาเลยนะไปตั้งในอารมณ์ที่ดีเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหมรูปมันเป็นไปตามนามธรรมที่วิญญาณไปตั้งอาศัยไปรับรู้เนี่ยดังนั้นนามธรรมเหล่านี้ที่เราหลงยึดว่าเป็นตัวเราของเรามันมีจริงแต่ความมีจริงของมันเนี่ยมันก็มีขึ้นชั่วคราวแค่นั้นเองมีขึ้นตั้งอยู่หายไปมีขึ้นตั้งอยู่หายไปพระศาสดาเลยให้เรามามองให้เห็นตามความเป็นจริงว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ยพระองค์จึงบอกว่าพอกายแตกทำลายไปเนี่ยแล้วจิตมโนวิญญาณของเราเนี่ยมันไปตั้งในอารมณ์ใดอัตภาพของผู้ยึดติดก็จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไปอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีเพราะอารมณ์ที่เป็นนามธรรมเนี่ยถ้าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ2กลุ่มมันก็คือกุศลกับอกุศลพระเจ้าให้แบ่งความคิดของเราเนี่ยอารมณ์ของเราเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะมันก็คือกุศลกับอกุศลดังนั้นถ้าอารมณ์อกุศลเกิดขึ้นแล้วจิตไปรับรู้นั่นแหละอัตภาพเธอจะได้ตามนั้นเพราะกายตายไปแล้วนี่มันกลับมาทำอะไรกับกายไม่ได้แล้วเผาไปแล้วนะมันก็ต้องใช้ชีวิตต่อในนามธรรมตัวใหม่นี้ต่อไปนะนามธรรมอันใหม่นามธรรมอันใหม่สร้างอัตภาพได้ยังไงพระศาสดาก็เลยบอกกับพระอานนท์ดูเนี่ยสัตว์ที่เกิดในครรภ์ถ้
ถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงสู่คันแห่งมารดาแล้วไซร้นามรูปจะปรุงตัวต่อได้หรือไม่พระนนท์ก็บอกไม่ได้นั่นน่ะถูกต้องเห็นไหมสัตว์ที่เกิดในคันบางคนก็แท้งตายไม่เจริญต่อเป็นเพราะอะไรของบางคนก็เจริญต่อบางทีเนี่ยองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์หมดเพียบพร้อมแต่วิญญาณแตกสลายนะไม่มาตั้งอยู่นามรูปก็ปรุงตัวต่อไม่ได้พระศาสดาก็เลยบอกพระอานนท์บอกอานนท์อันนี้แหละเป็นลักษณะของการที่นามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูปต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นต้องอิงอาศัยกันรูปเราเนี่ยลองไม่มีจิตมาครองสิไม่เอาจิตกลับมานะรูปต้องแตกทำลายรูปที่ไม่มีใจครองก็คือคนตายเท่านั้นเองนะพระศาสดาเลยบอกว่าเธอต้องรู้ว่ากายนี้มีวิญญาณครองนะมีวิญญาณตั้งอาศัยแต่วิญญาณที่มันตั้งอาศัยเนี่ยมันตั้งอยู่ตลอดไหมไม่ตลอดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัววิญญาณเองมันเกิดมันดับพอเอามันมาตั้งอยู่ในกายได้รับการรักษาเสร็จวิญญาณมันดับต่อพอดับเสร็จแล้วเนี่ยสัตตานังไม่ได้ยึดวิญญาณดวงใหม่แล้วมาตั้งในที่เดิมเนี่ยเหตุเพราะว่านิสัยในการจับยึดเนี่ยมันพาไปหลายที่ตามที่ตนเองเคยชินดังนั้นพอมันชินอยู่กับการเกาะรูปนะสักพักหนึ่งแล้วตัววิญญาณดับสัตตานังก็เกาะวิญญาณเกาะมโนดวงใหม่มโนก็โน้มไปหาอารมณ์แล้วมีการกระทบเกิดการรู้แจ้งขึ้นเรียกว่าวิญญาณและเกิดเป็นจิตเจริญงอกงามไพบูลย์ขั้นตอนของการโน้มไปเนี่ยอะไรเป็นเหตุปัจจัยที่จะให้มันโน้มไปหาอารมณ์อะไรเราเคยคิดไหมว่าทำไมเราต้องคิดเรื่องนั้นทำไมเราต้องคิดเรื่องนี้อะไรเป็นเหตุของการนำไปสู่ความคิดแบบนั้นอนุสัยนิสัยเรานั่นเองนิสัยเกิดเพราะว่าความเคยชินการเสพคบอารมณ์ใดมากก็จะเริ่มเกิดความเคยชินบ่อยๆเข้าก็เลยเป็นนิสัยอันนี้การเสพคบอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ฝั่งไหนล่ะกุศลอกุศลถ้าเป็นอกุศลก็เรียกว่าเป็นนิสัยที่ถูกเรียกว่าอนุสัยนะแต่ถ้าเป็นฝั่งกุศลก็เรียกว่าอุปนิสัยอันไหนมีกำลังมากกว่ากันถ้าอะไรมีกำลังมากมันจะยังอารมณ์ต่อไปให้เป็นไปตามกำลังของอันนั้นถ้าอุปนิสัยมีกำลังมากก็จะยังกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่องแต่ถ้าอนุสัยมีกำลังมากก็จะยังอกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่องและมโนกรรมเนี่ยแรงที่สุดดังนั้นถ้าเราตรวจดูตัวเราทุกครั้งที่หลุดจากลมหายใจคิดอกุศลตลอดแล้วก็เพลินต่อเนื่องยาวอันเนี้ยพระศาสดาบอกบุคคลคนนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญแม้คนคนนี้จะพยายามรักษาศีลอยู่ก็ตามศีลคือข้อประพฤติทางกายกับวาจาไม่พอนะต้องฝึกมโนกรรมด้วยเพราะมโนกรรมเกิดดับตลอดเวลาฝึกมโนกรรมยังไงให้เอาตัวรอดได้ก็คืออยู่กับอารมณ์อันเดียวบ่อยๆถามว่าอยู่แล้วได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์คือเผากิเลสส่วนไหนกิเลสส่วนที่จะนำพาเราไปสู่ภพเรียกว่าภวะตัณหาที่นำไปสู่ภวะคือภพไม่ไปมันอยากไปคิดไม่ไปอยากไปรับรู้อารมณ์นั้นไม่ไป
พอใจอยู่กับอารมณ์อันเดียวทำได้ยากดังนั้นเวลาเราอยู่กับอารมณ์อันเดียวอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็ตามนะมันจะรู้สึกอึดอัดนะดิ้นรนอยากจะไปรู้นั่นรู้นี่แต่พอเราปล่อยให้จิตไปรู้นั่นรู้นี่สบายนะพอปล่อยจิตให้ฟุ้งนะสบายนั่งได้ทั้งคืนนะนั่งได้เป็นชั่วโมงก็ได้แต่ถ้าให้จิตนิ่งๆนะไม่ไปรู้อะไรนะ10 นาทีก็เครียดแล้วนะสู้กันหน้าดูสู้กับความอยากตัวเองตรงเนี้ยแรกๆเราไม่ก็เห็นนะถ้าเราไม่มาเรียนรู้องค์ความรู้ของพระศาสดานะเราก็ทำไมมันเราก็นึกว่ามันเป็นปกติของความเป็นมนุษย์ที่จะต้องมีความคิดแต่ไม่ใช่มันเป็นความไม่ปกติมันเป็นความปกติของผู้หลงของสัตตานังนั่นแหละใช่ที่จะต้องคิดใหม่เรื่อยๆที่จะต้องวิ่งแสวงหาอารมณ์หรือแสวงหาภพนั่นน่ะใช่แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีวิชาแล้วฉลาดแล้วอวิชชาหมดไปแล้วเนี่ยไม่แสวงหาภพละไม่มีความดิ้นรนกระวนกระวายที่จะไปรู้นั่นรู้เรื่องนี้รู้ละการแสวงหาหมดสิ้นแล้วดังนั้นพระอรหันต์ทั้งหลายจึงเป็นผู้ที่ละการแสวงหาทั้งหมดแล้วไม่มีการแสวงหาโดยเฉพาะสำคัญที่สุดคือการแสวงหาภพหรือการแสวงหาอารมณ์นั่นเองภพอารมณ์หรือกรรมนะหรือที่ตั้งวิญญาณที่ตั้งวิญญาณก็คือกรรมกรรมก็คือเขตตังผืนนาเขตตังแปลว่าผืนนาหรือไร่นากรรมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืชตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืชอวิชชานีวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังอวิชชาแปลว่าความไม่รู้นีวรนานังแปลว่าเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดตัณหาสัญโยชนานังมีตัณหาคือความอยากสัญโยชนานังคือเครื่องผูกมีตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามาพโวเกิดธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งรูปะพโวเกิดธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอรูปะพโวเกิดบอกอานนท์พบมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้อาศัยเขตตังคือกรรมเป็นผืนนาอาศัยวิญญาณคือเมล็ดพืชไปตั้งอาศัยตัณหาคือยางในพืชตัณหาสิเนโหนะทำให้เมล็ดพืชนั้นเจริญงอกงามไพบูรณ์วิญญาณของเราก็เจริญงอกงามไพบูรณ์การเจริญงอกงามไพบูรณ์คือการที่รับรู้อารมณ์นั้นต่อไปนะหรือพระองค์เรียกอย่างว่าสัญโยคะแปลว่าการผูกติดกับอารมณ์เพราะอะไรเพราะอำนาจของธรรมราคะธรรมนันทิอำนาจของความพอใจอำนาจของความเพลินทำให้จิตมโนวิญญาณที่เราเข้าไปยึดเนี่ยว่าเป็นของเราแล้วเนี่ยแล้วไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นมีการผูกติดอารมณ์นั้นต่อไปและด้วยธรรมชาติเมื่อผูกติดไปแล้วจิตมโนวิญญาณที่สุดก็ต้องดับเพราะสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับไม่มีเมื่อจิตมโนวิญญาณดับการรู้แจ้งในอารมณ์นั้นก็ดับไปด้วยอารมณ์นั้นก็ดับจิตมโนวิญญาณก็ดับอารมณ์นั้นก็ดับแล้วจริงๆถ้าไม่ยึดใหม่ก็คือนิพพานเลยก็คือปรมานุตตรสุญญตาความว่างแต่เพราะว่าความพอใจนะและความพอใจอย่างยิ่งฉันทราคะเนี่ยยังไม่หมดไป
ฉันทราคะความพอใจในอะไรในจิตมโนวิญญาณยังไม่หมดไปสัตตานังก็เลยเกาะมโนดวงใหม่ต่อไปอีกนะนี่คือปัญหานะก็เลยเกาะจิตมโนวิญญาณดวงใหม่ต่อไปจึงเป็นการที่เราเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือสัจธรรมความจริงที่เราทั้งหลายเป็นอยู่ขณะนี้ในระหว่างที่ร่างกายยังไม่ตายมันก็เกิดภพชาติชรามรณะภพชาติชรามรณะอยู่เป็นนามธรรมอยู่ในใจตลอดเวลาคิดเพลินไปดับคิดเรื่องใหม่เพลินต่อไปดับนะไปรับรู้สุขเพลินต่อไปดับไปรับรู้ปิติเพลินไปดับไปรับรู้ทุกข์เพลินต่อไปดับนะเวทนาสัญญาสังขารวนไปวนมาอยู่แค่นี้สิ่งเหล่านี้เรามีกันทุกคนอยู่ที่ว่ารู้จักสังเกตตัวเองหรือเปล่านะการที่จะเข้าไปสังเกตตัวเองได้เนี่ยถ้าคิดเองเนี่ยมันจะคิดไม่ออกเพราะมันคือหนึ่งในอริยสัจสี่ที่ปุถุชนเนี่ยรู้เองไม่ได้นอกจากได้สร้างบารมีมาเป็นสัมมาสัมพุทธะมันคือมรรคและปฏิปทามันคือมรรควิธีนะดังนั้นเราก็ได้สดับมาจากพระศาสดาซึ่งพระองค์เนี่ยค้นคว้าเองได้แล้วเนี่ยจะไม่บอกก็ได้เหมือนพระปัจเจกนะรู้คนเดียวหลุดคนเดียวใครอยากหลุดก็หาทางเอาเองแต่พระศาสดาความเป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยมีความเมตตานะในบรรดาผู้หลงทั้งหลายก็อยากให้หลุดไปด้วยกันกลับคืนสู่สภาพเดิมของตนเองไม่ต้องมาประสบความทุกข์ในภพต่างๆเพราะภพไหนที่ไม่มีทุกข์ไม่มีเลยนะไม่มีเลยจะเป็นพรหมเป็นเทวดาล้วนมีความทุกข์หมดไม่มากก็น้อยและที่สุดของความทุกข์คืออะไรคือแตกสลายคือตายพรหมก็ต้องตายเทวดาชั้นเนวสัญญานาสัญญาจตนะซึ่งปราณีตสุดสูงสุดละเอียดสุดในบรรดาสัตตาวาสทั้งหลายแต่หลังจากตายแล้วก็ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยจากเลิศที่สุดกลับไปสู่ความเดือดร้อนที่สุดของชีวิตอันนี้แหละเป็นความทุกข์ของการที่ต้องท่องเที่ยวไปอย่างไม่มีที่สุดจบเพราะสัตตานังไม่ได้ท่องเที่ยวไปด้วยสุคติภพตลอด 100% นะมนุษย์ก็นานๆได้ทีเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่จะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งนี่คือมาตรฐานทั่วไปปกติแต่นั้นถ้าเราอยู่ในวงรอบมาตรฐานปกติหลังจากตายเนี่ยจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีก็คือพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิดเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่ความดีที่ทำมาถ้าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์อย่างพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยไม่เพียงพอต่อการรักษาระดับของความเป็นมนุษย์หรือการจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งสัตตานังที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งเนี่ยมีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บน้อยมากจะไปเกิดเป็นเทวดาก็มีสองกลุ่มกามภพกับพวกรูปภพอรูปภพนี่อยู่ตีซะว่ากลุ่มเดียวกันนะพระเจ้าจัดเป็นกลุ่มเดียวกันรูปภพอรูปภพเนี่ยนะเป็นก้อนภวะโยคะส่วนกามธาตุเนี่ยจัดเป็นกามโยคะกามภพการจะไปเป็นเทวดาตรงนั้นได้เนี่ยเอาแค่ว่าเป็นเทวดากามภพนี่ก็ไม่ง่ายแล้วต้องสร้างเหตุอะไร
ต้องทำทั้งทานและศีลและต้องทำในระดับอะไรมีประมาณยิ่งสองเป็นอติเลกอติเลกเนี่ยยิ่งกว่ามีประมาณยิ่งอีกนั่นคือเป็นราชาของเทวดากามภพนี่แค่คุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นเทวดากามภพนะก็ยากละต้องทำสองอย่างเลยนะรักษาศีลเนี่ยรักษาศีลมีประมาณยิ่งเนี่ยคิดดูแล้วกันนะมันต้องรักษาศีลขนาดไหนนะแล้วให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งถึงจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปรนิมิตวสวัตตีเนี่ยแต่ถ้าอยากไปเป็นเทวดารูปภพอรูปภพต้องทำสมาธินะยากเข้าไปอีกนะพวกทำสมาธิไม่ได้เนี่ยถึงลดหย่อนมาให้ทานกับรักษาศีลไงง่ายกว่าหน่อยเหมือนกับพวกพราหมณ์ผู้ลอยบาปเข้าสมาธิฌาน1 2 3 4ไม่ได้ก็เลยมาท่องมนต์ง่ายหน่อยท่องมนต์ดังนั้นให้ทานรักษาศีลถือว่าง่ายแล้วนะทำสมาธิก็ยากขึ้นทำสมาธิต้องได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานสัตตนังผู้นั้นถึงจะได้ไปอยู่ในเทวดาชั้นรูปภพสูงกว่าเทวดากามภพอีกหนึ่งระดับแล้วถ้าขึ้นไปอีกระดับอรูปภพก็ต้องทำสมาธิลึกกว่านั้นเข้าไปอีกคืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะฟังชื่อก็เหนื่อยแล้วฟังชื่อก็โหจะทำได้ไหมเนี่ยนะยากนะไม่ง่ายให้ทำได้แล้วถามว่าได้แล้วได้อริยะไหมไม่ได้อีกนะได้ก็คือได้ความปราณีตเฉยๆได้ความปราณีตของอัตภาพเฉยๆซึ่งเทวดาพวกนั้นที่มีความปราณีตของอัตภาพก็ยังเป็นปุถุชนซึ่งถ้าไม่เคยสดับในคำตถาคตถึงคุณจะได้ความปราณีตในระดับอรูปพระพุทธเจ้าก็ยังเรียกคุณว่าอสุตวาปุถุชเนนะปุถุชนผู้ไม่เคยสดับโอ้โหหมดราคาเลยนะเจอลูกนี้เข้าไปเนี่ยพรหมจะหมดราคาเพราะอย่างเงี้ยนะแต่พรหมต้องเข้าใจนะเดี๋ยวบ่นเนี่ยพรหมฟังอยู่แหมมาว่าเราได้ไงเนี่ยนะเราประณีตนะหมดราคาเพราะว่าไม่เคยสดับไงนะพระเจ้าให้ราคาตรงนี้เป็นราคาเลยเป็นทรัพย์เลยเป็นทรัพย์ของทั้งมนุษย์เทวดาและเฉพาะมนุษย์เทวดาเท่านั้นนะที่จะรู้เรื่องประเด็นตรงนี้ได้เนี่ยนะอย่างอื่นรู้ไม่ได้อีกดังนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่ามีศักยภาพสูงในการที่จะรู้ธรรมะประเภทนี้ได้รู้องค์ความรู้แบบนี้ได้ความรู้ทั้งหมดในทางโลกพระองค์จึงบอกว่ามันเป็นของปุถุชนถ้าจะพูดให้เต็มพระสูตรก็คือเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานโอ้พระเจ้าไม่ให้ราคาเลยนะเพราะมันช่วยเราตอนตายไม่ได้ตอนเราจะป่วยเราเจ็บอย่างเงี้ยนะไม่มีประโยชน์ละความรู้ทางโลกเนี่ยวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะจะสายไหนก็ตามไม่มีราคานะแต่ถ้าเรามีความรู้อริยสัจสี่โอ้โหเรามีที่พึ่งทันทีเลยนะเรามีสรณะเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกนอนป่วยอยู่แงบติดเตียงเนี่ยเรามีเครื่องอยู่เราไม่อึดอัดรำคาญใจเราไม่กระวนกระวายหายก็ได้ไม่หายก็ได้ยอมรับได้หมดมันก็หมดความทุกข์ไปมหาศาลพระศาสดาจึงบอกความทุกข์ของโสดาบันเนี่ยเหลือเพียงแค่เศษดินติดปลายเล็บ
ความทุกข์ของปุถุชนเนี่ยมันเท่าดินมหาปฐพีมันเยอะมากนะกระทบอะไรเป็นทุกข์ไปหมดนะผัสสะเนี่ยผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยกระทบปุ๊บทุกข์เกิดทันทีนะเราไปยึดเหมือนแม่วัวที่ปราศจากหนังห่อหุ้มนะจะยืนอยู่ในอากาศไอ้พวกสัตว์เล็กๆในอากาศก็ตอดจิกกินปวดแสบปวดร้อนจี๊ดจ๊าดไปหมดทั้งตัวลงไปในน้ำไอ้พวกสัตว์เล็กๆปลาในน้ำก็ตอดจิกกินอีกนะดูอุปมานี้นี่เห็นภาพเลยนะลอกหนังมาหรือเวลาเราเป็นแผลเห็นไหมแมงหวีแมงวันมันจะมาตอมชอบจังนะหนังไม่มีเนี่ยนะมากันเต็มเลยปัดแล้วปัดอีกแหละนะเหมือนกันถ้าเราปราศจากหนังห่อหุ้มเนี่ยโอ้ปวดแสบปวดร้อนไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขพระองค์จึงบอกเป็นความรุ่มร้อนยิ่งกว่ามหาปริลาหานรกนะมหาปริลาหานรกนี่ว่าร้อนแล้วนะแต่การไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทโธเนี่ยเป็นความรุ่มร้อนยิ่งกว่ามันทุกข์ผัสสะเลยแต่นั้นถ้าเราไม่มีธรรมะเนี่ยมันจะเป็นคนที่เดือดร้อนใจง่ายเห็นก็เดือดร้อนได้ยินก็เดือดร้อนได้กลิ่นก็เดือดร้อนไปหมดนะเขาว่านิดก็เดือดร้อนนะได้อะไรสัมผัสไม่พอใจหน่อยก็เดือดร้อนไปหมดนี่แหละสังเกตตัวเองนะอันเนี้ยพระองค์บอกว่าเปรียบเหมือนคนมีจิตเหมือนแผลกลัดหนองนะหนองมันเป่งมันพร้อมเลยเข็มแตะนี่จะโป๊ะแตกเลยนะอะไรกระทบไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยอย่าเป็นคนประเภทนั้นต้องอดทนขันติอย่างน้อยให้เรามีขันติขันติปรมังตะโปตีติขาขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนะนั้นถ้าเราไม่มีขันติเป็นพื้นฐานเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุขเลยดังนั้นจริงๆคนเราเนี่ยอยู่เฉยๆก็มีความสุขได้นะสุขจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นสุขจากการที่เราปล่อยวางเป็นนะละทิ้งปล่อยวางทีนี้พอเราเข้าใจแล้วมันก็อยู่ที่เราบริหารขันธ์ห้าให้มันพอเหมาะพอเจาะพอดีพองามกินพอดีนอนพอดีแบบพระเจ้าบอกเนี่ยให้รู้ประมาณในความสบายคือยังความสบายให้แก่ตนเองบ้างแต่ก็ให้รู้ประมาณในความสบายถ้าเราไม่รู้จักประมาณในความสบายเกินก็เป็นปัญหาแต่ถ้าทำตัวให้ลำบากอย่างเดียวก็เป็นปัญหาอีกอายุสั้นผิวพรรณทรามทำตนให้มีทุกข์ก็เป็นทิฏฐิอีกฝั่งหนึ่งอีกอยากจะหลุดพ้นก็ไปเดินบนหนามนอนบนหนามไปอดอาหารไปทรมานกายสารพัดคิดว่าทรมานกายแล้วจะทำให้กิเลสความยึดมั่นหมดไปไม่หมดเพราะยังไม่ได้ทรมานใจขณะที่ทรมานกายอยู่เนี่ยถามว่าใจยังฟุ้งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ไหมยังฟุ้งแล้วได้ฝึกทรมานตรงนั้นไหมยังเห็นนะเพราะไม่เห็นว่าตรงนั้นคือกิเลสภวะตัณหาหรือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกมีภวะตัณหาก่อนโน้มไปปึ้งพอชนปุ๊บชนกับภพหรือฉากหรือผืนนาปุ๊บถึงจะเป็นภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ
แล้วจากภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้ก็เป็นอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้จากอุปติก็เป็นชาตินะนี่ถ้าจะเอาจับมาเรียงกันมันก็เป็นลำดับอย่างนี้พอชาติมาปุ๊บก็เป็นชราแล้วก็มรณะในชราก็จะมีแทรกคือตัวพยาธิความเจ็บไข้นะบางคนชราโดยไม่มีความเจ็บไข้บางคนนอกจากชราแล้วบวกความเจ็บไข้เข้าไปอีกนี่คือความเสื่อมดังนั้นถ้าเรามีองค์ความรู้ตรงนี้ถึงแม้เราจะเจ็บไข้เราก็มีวิหารธรรมมีธรรมเครื่องอยู่และถ้าเราทำสมาธิได้นะโอ้ทีนี้สบายเลยนอนป่วยอยู่แต่เข้าฌาน1ฌาน2 3 4ได้นี่มีธรรมเครื่องอยู่สบายมากไม่เดือดร้อนดิ้นรนกระวนกระวายคือพร้อมตายได้ทุกเมื่อแต่ถ้าเราทำอย่างนั้นได้กลับกลายเป็นว่าอาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะส่งผลดีให้กับร่างกายอีกดันไม่ตายอีกดันหายป่วยง่ายอีกทำสมาธิบ่อยๆอาพาธระงับแต่คำว่าตามควรแก่ฐานะก็คือถ้าฐานะเขาคือหมดกรรมพอดีแหละอายุไขมันจะเป็นตรงนั้นมันก็คือต้องกายต้องแตกทำลายก็ถือว่าพวกเราเหตุปัจจัยดีนะเหตุปัจจัยดีได้มาพบพุทธวจนะได้มามีศรัทธานะเนี่ยเสาร์อาทิตย์มาวัดนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะกว่าจะลากตัวเองมานะไม่ง่ายหรอกต้องใช้ความเพียรเพราะว่าห้างมันรออยู่นะสถานที่บันเทิงต่างๆมันรออยู่เราเห็นประโยชน์ของการมาวัดมาฟังสัตธรรมได้นี่ถือว่าโยมมีอินทรีย์ไม่ธรรมดาเก่งกว่าอาจารย์สมัยก่อนบวช ยังไม่ได้มาบ่อยขนาดนี้นะใครมาเป็นประจำเสาร์อาทิตย์นี่ถือว่านะใช้ได้เลยเพราะเราเองเราก่อนบวชเราก็ยังไม่เคยไปเป็นประจำสม่ำเสมอไม่ขยันขนาดนั้นกำลังอาจจะยังไม่พอแต่ไปแบบอยู่7 วัน10 วันอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนั้นนะแต่ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าการที่เราทำสม่ำเสมอเป็นประโยชน์เป็นความสำคัญมากที่พระองค์เนี่ยจัดว่าเป็นอะไรสมจริยายะนะความสม่ำเสมอเพราะอะไรเพราะมันจะทำให้เกิดนิสัยการที่เราทำอะไรเป็นประจำสม่ำเสมอโดยเฉพาะความเป็นกุศลมันก็จะได้นิสัยฝั่งกุศลคืออุปนิสัยไปทีนี้เวลากายแตกแล้วจิตเนี่ยจะน้อมไปไหนๆก็จะน้อมไปตามที่ตนเองเคยชินดังนั้นถ้าเราทำเป็นประจำเนี่ยกุศลละมูลเนี่ยก็มีกำลังมากเมื่อกุศลละมูลมีกำลังมากพระองค์บอกว่าก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้กุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่องดังนั้นบุคคลนี้เนี่ยจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมอย่างเดียวเลยแม้จะทุศีลก็ตามหรือมีศีลหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่าน5แบบนี้แต่มโนกรรมแรงที่สุดและนั่นคือกุศลมูลของคนคนนี้มีกำลังมากกุศลมูลนี้จัดเป็นการพูดที่รวมกุศลตลอดสังสารวัฏที่พระพุทธเจ้าเวลาพยากรณ์ใครเนี่ยท่านจะดูท่านจะชั่งน้ำหนักทั้งกุศลและอกุศลต้องดูทั้งสองฝั่งแล้วก็ดูว่าฝั่งไหนมีกำลังมากถ้าฝั่งกุศลมูลมีกำลังมากยังกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่องพระพุทธเจ้าก็จะพยากรณ์เลยว่าคนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม
อย่างอื่นจะเป็นอะไรไม่รู้ล่ะแต่ถ้าอาการในจิตเป็นอย่างเงี้ยเจริญแน่นอนเพราะมโนกรรมแรงสุดแต่ถ้าอกุศลมูลมีกำลังมากแล้วยังอกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต่อเนื่องในใจมีแต่อกุศลเกิดขึ้นต่อเนื่องเอาเหอะรักษาศีลไปเหอะพระเจ้าก็ยังจะพยากรณ์ว่าคนนี้ไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญมโนกรรมแรงกว่าคุณรักษาศีลยังอีกนานเลยยังต้องเก็บแต้มสะสมไปอีกนานกว่าจะทำให้กุศลมูลมันเติบโตขึ้นนะหรือทำให้อกุศลมูลมันมีกำลังอ่อนนะแต่ถ้ามองดูไปแล้วเนี่ยใครสร้างกรรมในปัจจุบันที่หนักนะหนักฝ่ายไหนหนักมีทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีถ้าหนักฝ่ายไม่ดีแล้วเห็นกุศลมูลล้มหรือเพิกถอนเพราะกรรมหนักในปัจจุบันฝ่ายไม่ดีมาทดแทนพระศาสดาก็จะพยากรณ์ว่าคนนี้ต้องไปเกิดในนรกตลอดกับเยียวยาไม่ได้จนกว่าจะหมดกรรมนั่นแหละขึ้นมาค่อยมาว่ากันใหม่แต่ถ้าเขาทำกรรมหนักฝ่ายดีนะคือการเจริญภาวนาเนี่ยนะแล้วทำให้อกุศลมูลล้มหรือเพิกถอนพระศาสดาจะพยากรณ์ว่าคนคนนี้จะปรินิพพานในทิฏฐธรรมจะปรินิพพานในปัจจุบันในอัตภาพของเรานี่แหละไม่ไปต่อที่ไหนละหลังจากกายแตกปรินิพพานแน่นอนพอเรามองฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่ากรรมในปัจจุบันเนี่ยแก้ได้หมดถึงแม้โยมจะมีอกุศลมูลมีกำลังมากแต่ทำให้ล้มหรือเพิกถอนไปได้ด้วยกรรมในปัจจุบันแต่ต้องเป็นกรรมในระดับไหนระดับที่เช่นเราเป็นสัทธานุสาลีเราเป็นธรรมานุสาลีเราเป็นโสดาบันเราเป็นสกทาคามีอนาคามีอรหันต์นี่ถึงจะได้เอาต่ำๆสัทธานุสาลีก็แค่ว่ามีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงศรัทธาอยู่อย่างนี้มั่นคงอยู่อย่างเนี้ยเพราะเห็นจริงตามนั้นเนี่ยพระศาสดาก็จะรับประกันและรับรองให้ว่าคนคนนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะตายก่อนได้โสตาปัตติผลดังนั้นในอัตภาพของเขาเนี่ยเขาตายก่อนได้โสดาบันไม่ได้เขาต้องได้โสดาบันก่อนกระทำกาละนี่คือการที่พระองค์รับประกันคุณสมบัติแค่นี้สัทธานุสาลีกับธรรมานุสาลีธรรมานุสาลีก็คล้ายๆกันก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อธรรมานุสาลีโยมมองเข้าไปในใจเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าหรือของอายตนะหกของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือของตาหูจมูกลิ้นกายใจตาหูจมูกลิ้นกายก็ส่วนของรูปอยู่ในก้อนรูปใจก็นามธรรมจิตมโนวิญญาณบวกนามธรรมอีกสามเข้าไปสังเกตแค่นี้เป็นธรรมานุสาลีผู้แล่นไปตามธรรมดังนั้นผู้แล่นไปตามศรัทธากับผู้แล่นไปตามธรรมพระองค์รับประกันการเป็นโสตาปัตติผลก่อนกระทำกาละและผู้ที่เป็นโสตาปัตติผลเนี่ยก็ถูกรับประกันว่าจะเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าชาติต่อๆไปจะเกิดมาเจอศาสนาพุทธหรือไม่เจอก็ตาม
ต่อยอดตัวเองได้แล้วนะพระองค์เรียกอีกอย่างว่าเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมมีธรรมอันไม่เสื่อมละความทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำนะอันเนี้ยจึงว่าเห็นเป็นประโยชน์มากเลยแตะสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีให้ได้หรือแตะโสดาบันให้ได้บางคนก็อาจจะมองว่าแหมมันเตี้ยไปแต่ไม่เตี้ยนะอันนี้มันเราต้องมองว่าถึงแม้จะเป็นบันไดขั้นแรกเนี่ยแต่มันเป็นการที่เที่ยงแท้ถาวรเป็นขั้นแรกของความเที่ยงที่พระเจ้ารับประกันว่าแน่นอนไม่มีพลาดมันคือสุดยอดแล้วและมันก็น่าจะเหมาะกับมหาชนเพราะว่าคนอินทรีย์อ่อนๆก็จะได้มีกำลังใจเพราะเราว่าตีว่าอินทรีย์ส่วนใหญ่ของคนเนี่ยอ่อน90%กว่าเลยนะก็จะได้เห็นแสงที่ปลายทางบ้างนะว่าอ๋อทำประมาณนี้นะได้เอาแค่นี้ก็จะได้มีเป้าของตัวเองว่าเอาแค่นี้แหละเอาให้ได้เถอะพอได้ปุ๊บก็มั่นใจละอย่างน้อยรับประกันความเป็นโสดาบันก่อนกระทำการละแต่ถ้าเราได้โสดาบันปุ๊บนะก็จะยิ่งมั่นคงทีนี้โสดาบันเราก็ตรวจรวมไว้ให้เนี่ยในคู่มือโสดาบันพระองค์ให้ตรวจตนเองไม่ต้องให้ใครมาชี้ว่าเธอเป็นโสดาบันแล้วเธอเป็นสกทาคามีแล้วไม่มีใครชี้ได้นอกจากพระพุทธเจ้าหรือพวกไหนพวกพรหมมกายิกาที่ไม่ติดในยศศักดิ์นะพระศาสดาให้ข้อธรรมที่เอาไว้ตรวจสอบเพื่อพยากรณ์ตนเองดังนั้นถ้าเราตรวจดูแล้วเนี่ยเรามีข้อธรรมตามเนี้ยที่พระเจ้าทรงตรัสไม่ว่าจะเป็นนัยยะใดนัยยะหนึ่งใน50กว่านัยยะเนี่ยสมบูรณ์ในตัวมันเองเสร็จเนี่ยพระองค์ก็บอกให้ผู้นั้นเนี่ยพยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเราเป็นโสดาบันแล้วเป็นผู้พ้นแล้วจากนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยอบายทุกขติวินิบาตนรกนั่นนะเนี่ยคือความปรารถนาสูงสุดที่เราควรจะได้เพราะว่าถ้าเราไม่ขวนขวายในการทำตรงเนี้ยเราต้องไปได้สัมผัสทุกขติอีกแน่นอนไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง